23절까지 읽겠습니다. ครับวันนี้จะดูในกันดารวิถีบทที่13นะครับตั้งแต่ข้อที่25ถึงข้อที่33ครับกันดารวิถีบทที่13นะครับตั้งแต่ข้อที่25ถึงข้อที่33ครับล่วงมา40วันเขาทั้งหลายก็กลับมาจากการไปสอดแนมที่แผ่นดินนั้นเขาทั้งหลายกลับมาถึงโมเสสและอาโรนและมาถึงชุมนุมชนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารปาลานที่คาเดนเขาเล่าเรื่องให้ท่านทั้งสองและบรรดาคนอิสราเอลฟังและให้ดูผลละไม้แห่งแผ่นดินนั้นเขาทั้งหลายเล่าให้โมเสสฟังว่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้ไปถึงแผ่นดินซึ่งท่านใช้ไปมีน้ำนมและน้ำพึ่งไหลบริบูรณ์ที่นั่นจริงและนี่เป็นผลไม้ของเมืองนั้นแต่คนที่อยู่ในเมืองนั้นมีกำลังมากและเมืองของเขาก็ใหญ่โตมีกำแพงล้อมรอบนอกจากนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายยังเห็นคนอานาคที่นั่นด้วยคนอมเลกอยู่ในแผ่นดินเนเกบคนฮิตไทคนเยบูสและคนอโมไลอยู่บนภูเขาคนคานาอันอาศัยอยู่ที่ริมทะเลและตามฝั่งแม่น้ำจอร์แดนแต่คาเลบได้ให้คนทั้งปวงเงียบต่อหน้าโมเสสกล่าวว่าให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้นเพราะพวกเรามีกำลังสามารถที่จะเอาชนะได้ฝ่ายคนทั้งปวงที่ขึ้นไปสอดแนมด้วยกันกล่าวว่าเราไม่สามารถสู้คนเหล่านั้นได้เพราะเขามีกำลังมากกว่าเราและเขาได้กล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่เขาได้ไปสอดแนมมาเล่าให้คนอิสราเอลฟังว่าแผ่นดินที่เราได้ไปสืบดูตลอดแล้วนั้นเป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้นชาวเมืองที่เราเห็นเป็นคนรูปร่างใหญ่โตที่นั่นเราเห็นคนเนฟินคนอานาคผู้มาจากคนเนฟินในสายตาของเราเหมือนเป็นตั๊กแตนโมในสายตาของเขาก็เหมือนกัน 예, 우리가 이번 주 한 주간 이렇게 진짜 하나님이 너무나 우리에게 큰 복된 시간을 주셨습니다. ครับในอาทิตย์นี้อาทิตย์หนึ่งพระเจ้าก็ได้ให้พระพรกับเราเป็นอย่างมากนะครับ그 우크라이나 이호기 선교사님은 제가 구원을 받기 전부터 우리 교회에 있었습니다. มิชลียูเครนครับมิชลีอุยกูเนี่ยก็อยู่ที่โบสถ์เราก่อนที่ผมจะได้การชำระบาปนะครับ 저보다도 먼저 구원을 받았죠. ได้รับการชำระบาปก่อนผมนะครับ 제가 이제 교회에 가니까 เมื่อตอนที่ผมเข้าไปในโบสถ์ 그 고등학생이었고요. เขาเป็นนักเรียนม.ปลายครับ 그리고 저는 이제 그때 대학생이었는데. และตอนนั้นผมเนี่ยอยู่มหาลัย 진짜 처음 이제 그런 형제님들 이렇게 간증하는 거 살아가는 걸 보면은 แล้วเมื่อตอนนั้นครับเป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำพยานแล้วก็ได้ยินการใช้ชีวิต 저는 그때 그런 생각을 자주 했습니다. ตอนนั้นผมคิดอย่างนี้อยู่บ่อยๆครับ 저는 나이만 그런 사람보다 많이 먹었지. ผมเนี่ยอายุแค่มากกว่าพวกเขาเท่านั้นเองแค่อายุที่มากกว่าพวกเขา 제가 꼭 어린애 같고요. แต่ผมเหมือนเด็กเลยครับ 그 형제님들 나이는 나보다도 적지만 แต่ถึงบราเดอร์เหล่านั้นอายุจะน้อยกว่าผม 어른 같았어요. แต่ดูเหมือนผู้ใหญ่ครับ 그래서 종종 이제 그 형제님들이 이렇게 교제해 주는 말씀 이렇게 듣고 그 말씀 안에서 이제 자랐습니다. ก็เลยได้ฟังคำพยานหรือได้ฟังการสาธิธรรมจากบราเดอร์เหล่านั้นครับแล้วเติบโตจากคำเหล่านั้นของพวกบราเดอร์ครับ 그래서 항상 그렇게 마음에서 이렇게 존경스럽고 귀하게 보는 사람들이었습니다. แล้วเป็นผู้คนที่ในจิตใจของผมเนี่ยจะเคารพและยกย่องอยู่เสมอครับ 그래서 사실 이제 서로 선교사로 있으니까 자주 이렇게 만나서 얘기할 만한 기회가 없었죠.
แล้วความจริงก็เราก็เป็นมิชลีทั้งคู่ครับก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้พบเจอกันหรือคุยกันสักเท่าไหร่ครับ 근데 이번에 이렇게 좋은 시간을 줘서 많은 얘기를 할 수 있었습니다. แต่ครั้งนี้ก็ได้ให้เวลาที่ดีกับเรา แล้วก็ได้พูดคุยในเรื่องที่มากมายครับ 또 그분들이 가지고 있는 그 마음, 말씀 이런 것들이 나에게도 큰 힘이 됐습니다. แล้วไม่ว่าจะเป็นจิตใจหรือพระคำที่อยู่ในตัวพวกเขาก็เป็นกำลังในจิตใจของผมเป็นอย่างมากครับ 이제 김영삼 목사님에 대해서는 그냥 멀리서 그냥 듣고 알고 있는 것이 정확히 뭐 서로 만나서 얘기한 적은 없었습니다. ไม่ว่าจะกับอาจารย์คิมยองซัมเองเนี่ยก็เคยเห็นและเคยได้ยินจากที่ไกลๆครับแต่ไม่เคยได้มาเจอและคุยกันจริงๆแบบนี้ครับ 1년에 한 번씩 한국 가면 그냥 인사할 정도였지. คือแค่ทักทายกันตอนที่ไปเจอกันที่เกาหลีปีละครั้งเท่านั้นเองครับ 1시간 이상 뭐 얘기한 적도 없고요. ไม่เคยคุยกันเกินเป็นเวลา1 ชั่วโมง 그래 이제 그 김영삼 목사님은 이렇게 말을 좀 더듬어요. แล้วความจริงอาจารย์คิมยองซัมจะพูดค่อนข้างตะกุกตะกะครับ 그래 이제 우리 그 신민희 목사가 그런 얘기 하더라고요. แล้วอาจารย์ซิมินก็พูดว่า 아빠, คุณพ่อ 김영삼 목사님 우리 교회 와요? อาจารย์คิมยองซัมมาที่โบสถ์ของเราไหม 와요? มาเหรอ 오는 게 반가워서 물어보는 거예요. ถามเพราะว่ายินดีที่จะมาไหมครับ ให้มาไหมครับ 내가 통역해야 돼 이 말이죠. คือหมายความว่าฉันต้องแปลเหรอ 이 말이 정확히 안 들리니까 เพราะจะได้ยินคำไม่ชัดเจนครับ 통역하는 사람 무척 힘들어요. แล้วคนแปลจะเหนื่อยมากครับ 그래서 통역하는 게 긴장이 돼가지고 ก็เลยรู้สึกเกรงกับการแปล 그 사실 김영삼 목사님 여기 우리 교회 오기 전에 แล้วความจริงก่อนที่อาจารย์คิมยองซัมจะมาที่โบสถ์ของเรา 이 중국 사역자 모임에서 말씀을 전했어요. ก็ได้สอนพระคำที่ทางจีนครับ 그 말씀을 이제 전하는 걸 이제 줌으로 이제 신민 목사가 들은 거죠. แล้วอาจารย์ซิมินก็ฟังพระคำที่อาจารย์สอนทางจีนโดยผ่านทางซูมครับ 못 알아듣겠는 거죠. แต่ไม่เข้าใจครับ 그러니까 그 김영삼 목사님 우리 교회도 오는 거예요? ก็เลยถามว่าอ๋ออาจารย์คิมยองซัมมาที่โบสถ์ของเราด้วยเหรอ 그래 와. อ๋อมา 어떻게 해요? อ๋อทำยังไงดี 이 통역하는 일이 진짜 걱정스러운 거죠. ก็รู้สึกกังวลในเรื่องการแปลนั่นเองครับ 그 김영삼 목사님이 자기 엄마한테 이런 얘기했대요. แล้วอาจารย์คิมยองซัมได้พูดกับคุณแม่ของตัวเองแบบนี้ครับ 마, คุณแม่ 내가 성교학교 들어가. ฉันจะเข้าโรงเรียนมิชลี 성교학교는 뭐 하는 데인데? โรงเรียนมิชลีเป็นที่ทำอะไรเหรอ 나중에 목사가 되는 거죠. เดี๋ยวตอนหลังจะเป็นอาจารย์เป็นศิษยาภิบาล 뭐? อะไรนะ 네가 목사가 된다고? เธอเนี่ยนะจะเป็นอาจารย์ 야, 너 말 더듬는데 사람들이 네 말 알아듣겠어? เธอพูดตะกุกตะกะแล้วคนจะฟังเธอรู้เรื่องเหรอ 네가 만약에 목사가 되면 ถ้าเธอเป็นอาจารย์ 너는 절대로 설교하면 안 된다. เธอต้องห้ามเทศนาธรรมเด็ดขาดนะ 설교한 일이 있으면 ถ้ามีเรื่องจะเทศ 네 아내한테 하라고 그래. ให้ภรรยาเธอเป็นคนเทศนะ 엄마도 못 믿는 거예요. คุณแม่เองก็ไม่เชื่อครับ 야, 우리 아들이 뭐 목사가 된다고. อะไรนะ ลูกของฉันจะเป็นอาจารย์เหรอ 저렇게 말 더듬어 가지고 พูดตะกุกตะกะแบบนี้ 누가 알아듣겠나? แล้วใครจะฟังรู้เรื่อง 제가 이제 종종 그분을 이렇게 멀리서 보면 คือบ่อยครั้งครับที่ผมได้เห็นเขาจากไกลๆนะครับ 좀 가벼워 가지고 말도 막 해가지고 무슨 말하는지 몰라요. คือพูดอะไรไม่ค่อยจริงจังแล้วพูดไปมาตะกุกตะกะด้วยแล้วก็จะฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไรครับ 이번에 그 여기 오시기 전에 중국 그 현지 사역자 거기에서 말씀을 전하는데 ก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ยก็ได้ไปสอนพระคำกับทางจีนครับ 근데 거기 이광 목사님 사모님이 แล้วซามุญิมของอาจารย์ที่นั่นเนี่ย 말씀을 한국말로 이렇게 지금 저기 김영삼 목사님이 전하시는데
คืออาจารย์คิมยองซัมกำลังสอนพระคำเป็นภาษาเกาหลีนะครับ 이광 목사 사모님이 한국 사람인데 แต่สมุนิมของทางจีนเนี่ยก็คือเป็นคนเกาหลีนะครับ 통역을 해서 듣더라고. แต่ฟังแปลครับ 어? ฟังคำแปลครับ 무슨 이거 뭐야? มันหมายครับมันหมายความว่า 누가 อะไร 통역을 하는 거야? ใครเป็นคนแปลเนี่ย 한국 그 젊은 자매가 คือมีซิสเตอร์คนหนุ่มคนเกาหลีที่นั่นครับ 한국말을 한국말로 통역해 주는 거예요. คือแปลเกาหลีเป็นเกาหลีครับ 이 사모님이 말귀를 잘 빨리빨리 못 알아들으니까 เพราะสมุนิมท่านนี้เนี่ยฟังเข้าใจอย่างรวดเร็วไม่ได้ครับ 그러니까 옆에 젊은 그 자매가 แล้วจะมีซิสเตอร์คนสาวที่อยู่ข้างๆครับ 그걸 한국말로 또 그 통역을 해주더라고. แปลให้อีกทีเป็นเกาหลีครับ 그러니까 보통 한국 사람들이 그 말 알아듣기 진짜 어려워요. คือโดยทั่วไปแล้วคนเกาหลีจะฟังเข้าใจยากครับ 그래요. 한 번은 이런 일이 있었어요. ครั้งหนึ่งมันมีเรื่องแบบนี้ครับ 근데 박 목사님이 그 서부 아프리카에 가셔가지고 อาจารย์พาร์คได้ไปที่ทางแอฟริกาตะวันตกครับ 기도 모임을 했어요. แล้วมีการประชุมอธิษฐานกันครับ 이제 선교사님 쭉 뺑 돌아가면서 이제 기도를 하는데 พวกเรามิชชันนารีก็จะวนกันอธิษฐานทีละคนไปเรื่อยๆครับ 박 목사님이 김영삼 선교사님이 이렇게 기도하는 일을 이렇게 들어보니까 เมื่ออาจารย์พาร์คฟังมิชชันนารีคิมยองซัมอธิษฐานครับ 이게 무슨 말을 하는 거야? กำลังพูดอะไรอยู่ 뭘 기도하는 거야? กำลังอธิษฐานอะไร 목사님이 갑자기 답답해가지고 อาจารย์อึดอัดครับ 그만 ก็แบบโอเคหยุดพอ 그만 기도해. หยุดอธิษฐาน 너 지금 조금 전에 한국말로 기도했어? 영어로 기도했어? อาจารย์พาร์คถามว่าเมื่อสักครู่นี้เธออธิษฐานเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเกาหลี 한국 사람도 야가 지금 한국말 하는 거야? คนเกาหลีเองจะรู้สึกว่านี่เขาพูดภาษาเกาหลีอยู่หรือเปล่า 이거 영어로 하는 거야? หรือกำลังพูดภาษาอังกฤษ 이번에 김영삼 목사 이런 얘기를 한번 이번 이런 간증을 하나 하더라고요. และครั้งนี้เนี่ยอาจารย์คิมยองซัมได้ให้คำพยานแบบนี้ด้วยครับ 자기가 어느 날 그 국회의원들 모이는 모임에 가가지고 วันหนึ่งครับเขาได้เข้าไปในการประชุมที่พวกสสได้มีการประชุมครับ 그 마인드 교육을 했대요. แล้วไปสอนเรื่องโลกของจิตใจครับ 그래가지고 김영삼 목사님이 영어로 이렇게 마인드 교육하고 แล้วอาจารย์คิมยองซัมเนี่ยได้พูดเป็นภาษาอังกฤษ 영어를 이제 현지 사역자가 프랑스어로 이제 통역을 한 거예요. แล้วฟังภาษาอังกฤษแล้วจะมีผู้เผยแพร่ที่นั่นครับได้ฟังและแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสครับ 이제 그러니까 국회의원들 중에서는 คือในจำนวนสส 영어를 알아듣는 사람 있고 จะมีคนที่ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่อง 영어를 못 알아듣는 사람이 있어요. และจะมีคนที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ 그러면 못 알아듣는 사람은 무슨 말만 듣습니까? งั้นคนที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ได้จะฟังแต่ภาษาอะไรครับ 프랑스 말만 들어요. ฟังแต่ภาษาฝรั่งเศส 그래 이제 마인드 교육이 딱 끝나니까 หลังจากจบ My Lecture ไปครับ 프랑스 말로 들은 모든 사람들은 คนที่ฟังภาษาฝรั่งเศสทุกคน 이야 마인드 교육 너무 좋았어. โอ้โหมาเรื่องจิตใจนี่ดีมากเลย 근데 영어로 들은 사람 แต่คนที่ฟังภาษาอังกฤษ 뭔 얘기한 거야? เขาพูดอะไรเหรอ 어? 하나도 못 알아듣는 거예요. คือไม่มีใครฟังรู้เรื่องครับ 근데 영어로 그 통역한 사람은 แต่คนที่แปลจากอังกฤษครับแปลครับเป็นภาษาฝรั่งเศส 대충 들어가지고 คือฟังคร่าวๆครับ 프랑스 말로 잘 해주니까 แล้วแปลอย่างดีเป็นภาษาฝรั่งเศสครับ 프랑스 말로 듣는 사람은 다 은혜를 입었대요. เพราะฉะนั้นคนที่ได้ฟังภาษาฝรั่งเศสทุกคนเนี่ยได้รับพระพรหมดเลยครับ 그러니까 이 영어도 제대로 못해요. คือภาษาอังกฤษก็พูดไม่ค่อยได้นั่นเอง 저 ครับ 같으면 만약에 영어를 그런 실력이 있으면 ถ้าเป็นผมถ้าผมพูดภาษาอังกฤษได้อย่างนั้น 아예 말을 안 해요. คงไม่พูดเลยครับ 근데 영어를 못하는데 ทั้งที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ครับ 그냥 막 말을 하는 거예요. แต่ก็จะพูดครับ 그거 알아듣는 사람 아무도 없는데 แต่ไม่มีคนที่ฟังเข้าใจครับ 알아듣든 못 알아듣든 จะฟังเข้าใจหรือจะฟังไม่เข้าใจ 자기 얘기하고 싶으면 계속 얘기하는 ถ้าตัวเอง 거예요. อยากจะพูดก็จะพูดเรื่อยๆครับ 그래서 저는 어떤 때는 이렇게 미안한 얘기인데 บางทีผมขอโทษด้วยนะครับ บางทีผมฟัง 그 사람이 좀 정신이 돌았나? เขาสติปกติไหมหรือเปล่าเนี่ย 제가 그렇게 이제 판단할 때가 있었어요. เคยมีตอนที่ผมตัดสินเขาแบบนี้ครับ 이분이 뭔 말을 하는 거 보면은 ทุก
ครั้งเห็นเขาพูดอะไร 잘 믿어지지를 않는 말을 자꾸 하는 거예요. ชอบพูดในสิ่งที่มันไม่น่าเชื่อครับ 그래서 뭐 사실 이게 한국에 한 번씩 가서 이렇게 그분을 만나면 คือบางครั้งก็จะไปที่เกาหลีใช่ไหมครับ บางครั้งเจอกับเขา 그냥 얘기하고 싶지 않은 사람 เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยสักเท่าไหร่ครับ 얘기해도 뭔 말 하는지도 잘 모를 때가 많아요. เพราะคุยไปคือไม่ค่อยเข้าใจว่าเขากำลังพูดอะไรค 지금 รับ 뭐라고 말한 거야? เขาพูดว่าอะไรนะเมื่อสักครู่นี้ 이번에도 이렇게 대화를 하면서 ครั้งนี้เองตอนที่คุยครับ 제가 몇 번 물어보는 거라. ผมถามเขาหลายครั้งเลยครับ 지금 뭐라고 말했죠? เมื่อสักครู่นี้พูดว่าอะไรนะครับ 그러면 이제 자세히 천천히 얘기해주면 ถ้าอย่างนั้นเขาค่อยอธิบายอย่างช้าๆอย่างละเอียด 그러면 이제 아 그 ตอน 말이었구나. นั้นค่อยมันหมายถึงอย่างนี้นี่เอง 자세히 한 번 더 물어봐야 알아듣지 ต้องถามอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งถึงจะเข้าใจครับ 잘 못 알아들어요. แต่จะไม่ค่อยเข้าใจครับ 한국말을 하는데 한국말인지를 모를 정도로 ขนาดถึงกับว่าพูดภาษาเกาหลีแต่ไม่รู้เป็นภาษาเกาหลีครับ 근데 진짜 하여튼 이번에 이렇게 같이 지내면서 ยังไงก็ตามครับครั้งนี้ได้อยู่กับเขา 이런저런 많은 얘기를 할 수 있었어요. สามารถพูดคุยหลายเรื่องเลยครับเรื่องโน้นเรื่องนี้ 그래 이제 하루는 이런 일이 있었어요. วันหนึ่งครับมันมีเรื่องแบบนี้ครับ 저녁밥을 안 드신대요. เขาบอกว่าไม่กินข้าวเย็นครับ 에? 저녁밥을 왜 안 먹어? ทำไมไม่กินข้าวเย็นล่ะครับ 그리고 또 이제 아니 저는 알고 있기를 เท่าที่ผมรู้มาก็คือ 사과는 아침에 먹으면 좋다고 알고 있는데 รู้มาว่าแอปเปิลกินตอนเช้าถึงจะดี 자기 저녁밥 안 먹는다고 하면서 เขาก็บอกว่าเขาไม่กินข้าวเย็น 사과 하나 달라고 ข 하더라고요. อแอปเปิลลูกหนึ่งละกัน 그러니까 우리 며느리가 แล้วลูกสะใภ้ของผมก็บอกว่า 버과가 아니고 คือลูกสะใภ้ของผมเนี่ย 이제 큰 바구니에다가 ลูกสะใภ้ของผมก็เอาเหมือนเอาถ้วยเอาชามใหญ่ๆนะครับไป 사과를 뭐 한 7, 8개 주는 것 같아요. ในตะกร้าครับใหญ่ๆประมาณ 7-8 ลูกครับที่อยู่ในตะกร้า 그러니까 필요 없어. 그거 다 필요 없어. เอาไปให้เขาก็บอกว่าไม่ต้องการทั้งหมด 두 개면 돼. ขอแค่2 ลูกก็พอ 오늘 하루 먹고 내일 먹으면 되지. เดี๋ยวกินวันนี้ลูกหนึ่งพรุ่งนี้อีกลูกหนึ่ง 그리고 이제 2개만 받아놨는 거예요. แล้วรับไปแค่2 อันครับ 그리고 제가 이제 저는 밖에서 교제하고 แล้วผมก็สามัคคีธรรมกับผู้คนอยู่ข้างนอก 안에 그분이 계신 그 VIP 방에 이렇게 들어가니까 แล้วพอเข้าไปในห้อง VIP ที่เขาอยู่ 아니 사과를 하나 드실 줄 알았는데 คิดว่าจะกินแอปเปิลหมดลูกหนึ่งครับ 아니 그걸 반절을 잘라가지고 แต่ไปตัดครึ่งหนึ่งครับ 반절밖에 안 먹었어요. และกินไปแค่ครึ่งเดียวครับ 그래서 제가 아니 사과를 먹으면 하나 먹으면 될 텐데 왜 그걸 또 칼로 잘라가지고 이렇게 먹었어요? 그러니까 ผมก็เลยถามว่าถ้าจะกินแอปเปิลน่าจะกินทั้งหมดลูกเลยทำไมถึงตัดครึ่งหนึ่งแล้วกินแค่ครึ่งเดียวล่ะครับ 사과를 200g만 먹으면 된대요. เขาบอกว่ากินแอปเปิลแค่200 กรัมก็พอแล้วครับ 그게 컸던 거죠 하나가. แต่ลูกนั้นมันลูกใหญ่เกินประมาณเนี้ยครับ 그러니까 잘라가지고 ก็เลยต้องตัดครับ 200g만 먹은 거예요. และกินแค่200 กรัมครับ 여자도 아니고 ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยนะครับ 여자들은 다이어트 한다고 อย่างผู้หญิงจะมีไดเอทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ 아니 그렇게 조금 먹어도 되는데 และกินนิดเดียวก็ได้ครับ 뭐 남자가 แต่ผู้ชาย 아니 사과를 주면 하나 그 왜 못 먹어? ให้แอปเปิลไปลูกหนึ่งทำไมจะกินหมดลูก 아니 ไม่ได้ 내가 ล่ะ 이제 ครับ 그렇게 이제 판단을 했어요. ตอนแรกผมก็ตัดสินอย่างนี้ครับ 야 뭘 나는 어때요? แต่ผมเป็นไงครับ 사과 하나 2개 있으면 2개 먹고 ถ้าแอปเปิลมันมี2 ลูกก็กินหมด2 ลูก 3개 ครับ 있으면 3개 먹고 ถ้ามี3 ลูกก็กินหมด3 4개 ลูก 있으면 4개 먹고 ถ้ามี4 ลูกก็กินหมด4 ลูก 있는 대로 먹어요. กินเท่าที่มีครับ 아 근데 이분이 한 200g만 먹는다는 거죠. แต่ท่านนี้กินแค่ 200 กรัมครับ 이게 야 이상하다. ผมก็รู้สึกว่าแปลก 처음에 제가 이렇게 판단을 했어요. ตอนแรกผมก็ตัดสินครับ 근데 제가 왜 그렇게 먹는지를 자세히 이렇게 물어봤어요. แต่ผมถามกับเขาอย่างละเอียดครับว่าทำไมถึงกินแบบนี้ครับ 자기가 젊었을 때는 เขาบอกว่าตอนเขาหนุ่ม 먹고 싶은 대로 먹어가지고 กินตามที่อยากจะกิน 지금 몸이 다 망가졌대요. จนตอนนี้ร่างกายเนี่ยพังหมดแล้วครับ 그래서 자기는 예를 들면은 먹고 싶은 대로 먹었을 때 เมื่อตอนที่เขากินตามที่เขาอยากจะกิน 1년에 12번 이상 말라리아 걸렸대요. เขาเป็นมาลาเรีย
ปีหนึ่งเกิน12 ครั้งครับ 잘 들어요. ต้องตั้งใจฟังกันนะครับ 먹고 싶은 대로 먹었는데 กินตามที่อยากจะกิน 말라리아가 1년에 12번씩 걸려가지고 เป็นมาลาเรียปีละ12 ครั้ง 야 이러면 죽겠다 하는 막 두려움이 자주 들었대요. แล้วจะเกิดความกลัวบ่อยๆครับ เป็นอย่างนี้ตายแน่ 야 내가 이렇게 죽으면 교회 앞에 큰 죄를 짓는 거 아니야? ถ้าฉันตายแบบนี้จะทำบาปที่ใหญ่มากต่อหน้าคริสตจักรหรือเปล่า 내가 하나님 앞에 큰 죄를 짓는 거다. ถือว่าฉันกำลังทำบาปใหญ่ต่อหน้าพระเจ้า 내가 이거 어떻게 하면 이 내가 먹는 것을 이 습관을 바꾸지? ฉันทำยังไงดีถึงจะสามารถเปลี่ยนนิสัยการกินของฉันได้เนี่ย 근데 어느 날 한국에 갔는데 แล้ววันหนึ่งไปเกาหลีครับ 어느 한의사 그 의사 자매님이 ก็มีซิสเตอร์ที่เป็นหมอคนหนึ่งครับ 목사님 그 말라리아에 자주 걸리면요 อาจารย์ถ้าเป็นมาลาเรียบ่อย 그 모링가 가루를 만들어 가지고 물에 타서 먹으면 아주 좋아요. ๆถ้าทำต้นมะรูมเนี่ยให้เป็นผงแล้วก็ชงกับน้ำกินแล้วจะดีมากเลย 에이 뭐 그거 먹는다고 해서 뭐 말라리아가 없어지겠나? โอ้โหจะกินอันนี้ไปแล้วมาลาเรียมันจะหายจริงเหรอ 에이 나 그런 말 듣기 싫어요. อ๋อไม่อยากฟัง 안 먹었대요. ก็เลยไม่กินครับไม่ดื่มครับ 아니 말라리아 걸렸는데 เป็นมาลาเรีย 자주 말라리아 걸리는데 เป็นมาลาเรียบ่อยๆครับ 그거 모링가 가루 그거 뭐 좀 타가지고 먹는다고 해서 뭐 말라리아 병이 안 걸려? เอาผงต้นมะรูมนี้ก็คือชงกับน้ำกินแล้วจะไม่เป็นโรคมาลาเรียได้ยังไง 에이 그런 거짓말 하지 마세요. อ๋ออย่ามาโกหกอะไรแบบนี้เลย 그런 말을 해도 ถึงจะพูดอะไรแบบนี้ไป 안 믿은 거죠. ไม่เชื่อครับ 자 많은 사람들이 왜 병 걸리냐면 คนมากมายเป็นโรคเพราะอะไรครับ 자기 먹고 싶은 대로 먹고 กินตามที่ตัวเองอยากจะกิน 또 옆에 주위 사람들이 무슨 얘기를 해줘도 แล้วถึงคนรอบข้างจะพูดอะไร 안 들어요. ไม่ฟังครับ 자기 하고 싶은 대로 해요. จะทำตามใจของตัวเองค 자기 รับ 먹고 싶은 대로 먹고 จะกินตามที่ตัวเองอยากจะกิน 자기 뭐 잠자고 싶으면 자고 ถ้าตัวเองอยากจะนอน 늦게 ก็นอน 일어나면 늦게 일어나고 อยากตื่นสายก็ตื่นสาย 그냥 자기 마음대로 사는 거죠. แล้วก็ใช้ชีวิตตามใจตัวเองครับ 근데 이번에 그 김명사 선교사님이 갑자기 이러는 거예요. 나한테 แต่อยู่ดีครั้งนี้ครับมิเชลีคิมยองซัมพูดกับผมอย่างนี้ครับ 먹고 싶은 대로 먹으면 반드시 돼질 것이니라 그러는 거예요. บอกว่าถ้ากินตามที่อยากจะกินเนี่ยจะทำบาปอย่างแน่นอน 한밥이 아니고 이 한국말로 돼질 것이다, 죽을 것이다 이 말인데 지금 잘못 알아들었어요. 꼭 이렇게 이제 그 김영삼 목사님 말을 해요. ครับฟังผิดนะครับคือเป็นจะตายอย่างแน่นอนนะครับ 죽을 것이다 이렇게 말을 해야 되는데 คือจริงๆจะต้องพูดคำว่าตายนะครับ 먹고 싶은 대로 먹으면 죽을 것이다 이렇게 말을 보통을 한단 말이에요. ปกติคนก็จะพูดกันว่าถ้ากินตามที่อยากจะกินเนี่ยจะต้องตาย 먹고 싶은 대로 먹으면 돼질 것이니라 그렇게 갑자기 말을 하니까 แต่อยู่ดีอาจารย์คิมยองซัมพูดว่าถ้ากินตามที่อยากจะกินเนี่ยเดี๋ยวจะเดี้ยง 나는 죽을 것이라 이렇게 생각하고 듣는데 คือผมฟังว่าเดี๋ยวจะตาย 먹고 싶은 대로 먹으면 돼질 것이니라 แต่ถ้ากินตามที่อยากจะกินแล้วเดี๋ยวจะเดี้ยง 돼지가 된다는 말이야? มันหมายความว่าจะเป็นหมูอะไรอย่างนี้หรอ 나는 처음에 이렇게 들었어요. ตอนแรกผมฟังแบบนี้ครับ 먹고 싶은 대로 먹으면 돼지가 되는 거야? กินตามที่อยากจะกินแล้วจะเป็นหมูเหรอ 처음에 이렇게 들린단 말이에요. ตอนแรกมันจะได้ยินแบบนี้ครับ 뭐라고 했죠? เมื่อสักครู่พูดว่าอะไรนะครับ 돼진다니까요. บอกว่าเดี้ยงไง 돼지요? 뭐 돼지가 된다고요? อะไรนะเป็นหมูเหรอครับ 아니요. ไม่ใช่ 죽는다니까. บอกว่าตาย 이렇게 대화가 돼야 되는 거라. คือมันจะคุยกันแบบนี้ครับ 그러니까 이거 무슨 말 한 거야? ก็เลยกำลังพูดว่าอะไรเนี่ย 그래가지고 뭐 먹고 싶은 대로 먹으면 뭐 돼질 거라고요? อะไรนะครับกินตามที่อยากกินแล้วเดี๋ยวจะเดี้ยงเหรอครับ 그거 누가 하는 말인데요? อ๋อเป็นคำที่ใครพูดเหรอครับ 김영삼 목사님이 그 만든 말 아니에요? เป็นคำที่อาจารย์คิมยองซัมพูดแต่งขึ้นมาเองหรือเปล่าครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 성경 말씀에 있는 말이에요. เป็น 그러는 คำที่อยู่ในพระคัมภีร์ 뭐? อะไรนะครับ 그런 말씀이 성경 말씀 나와? มีพระคำแบบนี้อยู่ในพระคัมภีร์ด้วยเหรอครับ 나온다니까. มีจริง 나와요 안 나와요? มีไหมครับ
나와요 안 나와요? มีไหมครับ 마일루? 뭐 물어보면 맨날 마일루예요? ถามอะไรไปก็ไม่รู้อย่างเดียวหรอกครับ 아니 그런 말씀이 어디 나와요 그러면 ถ้าถามว่าพระคำตรงนี้มันมีอยู่ที่ไหน 나와요 나와 ก็ 그래요. เขาก็จะบอกว่ามี 어디 나오는데요? มีตรงไหนครับ 성경도 몰라요? ไม่รู้พระคัมภีร์เหรอ 로마서 8장 13절 찾아봐요. ลองหาในโรมบทที่8ข้อที่13 찾아봐요. ลองหากันดูครับ 뭐라고 써 있어요? บันทึกว่าอะไรครับ 함께 읽겠습니다. จะอ่านนะครับ เพราะว่าถ้าท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตตามฝ่ายเนื้อหนังแล้วท่านจะต้องตาย แต่ถ้า 자, 여기 뭐라고 ใน 그랬어요? นี้เขียนว่าอะไรครับ 육신대로 살면 ถ้าใช้ชีวิตตามเนื้อหนัง 그걸 다르게 말하면 ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ 먹고 싶은 대로 먹으면 이 말이래요. คือบอกว่ามันคือการกินอยากตามที่อยากจะกินครับ 맞아요 안 맞아요? ถูกไหมครับ 육신이 원하는 대로 먹으면 กินตามที่เนื้อหนังต้องการ 담배 피우고 싶으면 담배 피우고 อยากสูบบุหรี่ก็สูบบุหรี่ 마약하고 싶으면 마약하고 อยากเสพยาก็เสพยา 매일 뭐 하루 종일 유튜브 보고 싶으면 유튜브 보고 อยากดู YouTube ทั้งวันก็ดู YouTube 그렇게 살면 반드시 죽어요 안 죽어요? ถ้าใช้ชีวิตแบบนี้ตายแน่ไหมครับ 죽어요 안 죽어요? ตายไหมครับ 근데 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนใหญ่ 이 말씀 믿어요 안 믿어요? เชื่อพระคำนี้ไหมครับ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 코카콜라 매일 막 먹지요? คือเรากินโค้กอยู่ทุกวันใช่ไหมครับ 독을 먹는 것과 같아요. มันเหมือนการกินพิษครับ 근데 그거 믿어요? แต่เราเชื่ออย่างนี้ไหมครับ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 튀긴 거 계속 먹지요? กินของทอดเรื่อยๆใช่ไหมครับ 당뇨병을 키우고 있어요. กำลังเลี้ยงโรคเบาหวานในตัวครับ 고혈압을 키우고 있어요. กำลังทำให้ความดันมันสูงขึ้นเรื่อยๆครับเลี้ยงมันอยู่ครับ 근데 사람들 안 믿어요. แต่ผู้คนไม่เชื่อครับ 내가 먹고 싶은 것만 먹어요. เรากินแต่สิ่งที่เราอยากจะกิน 하고 싶은 것만 해요. ทำแต่สิ่งที่เราอยากจะท 그러면 반드시 죽는다. ำงั้นจะตายแน่ 아니 제가 이렇게 그분하고 얘기하면서 เมื่อตอนที่ผมได้คุยกับเขา 아니 이분은 말씀을 믿는 거예요. เขาเชื่อพระคำครับ 옛날에 먹고 싶은 대로 먹었다는 거죠. คือแต่ก่อนเขากินตามที่อยากจะกินนั่นเองครับ 그래서 병에 자주 걸리고 ก็เลยเป็นโรคอยู่บ่อย 야 이러면 죽는구나. ๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ตายแน่ 이게 죽음이 확실히 오니까 เมื่อมีความตายมาถึงตัวอย่างชัดเจนครับ 먹고 싶어도 ถึงอยากจะกิน 못 먹는 거예요. กินไม่ได้ครับ 내가 이러면 죽겠다. เป็นอย่างนี้ฉันตายแน่ 이게 분명히 마음에 오니까 สิ่งนี้มันเข้ามาในใจอย่างชัดเจนเลยครับ 먹고 싶은 분들은 못 먹는 거라. ก็เลยกินตามที่อยากจะกินไม่ได้ครับ 아니 사과 하나 먹고 싶지요. แอปเปิ้ลหนึ่งลูกก็อยากจะกินแหละครับ 이렇게 다른데 계속 먹고 싶죠. หวานขนาดนี้ก็คงอยากจะกินอีกเรื่อยๆครับ 근데 먹다가 แต่กินไป 내가 이거 더 많이 더 먹고 과식을 하면 ถ้าฉันกินมากกว่านี้กินเกินไป 내가 죽는다라는 걸 믿으니까 เชื่อว่าฉันตาย 못 먹어요. ก็เลยกินไม่ได้ครับ 그리고 여기 성경에 뭐라고 말했습니까? และในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ 자 13절 다시 읽어요. จะอ่านในข้อที่13นะครับ เพราะว่าถ้าท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตตามฝ่ายเนื้อหนังแล้วท่านจะต้องตาย แต่ถ้าโดยฝ่ายพระวิญญาณท่านได้ทำลายการของฝ่ายกายเสีย ท่านก็จะดำรงชีวิตได้ 이게 무슨 말이냐면 หมายความว่าอะไรครับ 말씀이 내 마음에 오면 เมื่อพระคำเข้ามาในใจ 몸의 행실을 죽일 수 있어요. จะสามารถทำลายฝ่าย 몸의 행실을 이제 조절할 수 있어. คือจะสามารถบังคับหรือควบคุมการกระทำของกายได้ครับ 말씀이 없으니까 แต่พอไม่มีพระค 내 마음대로 살지. ำก็ใช้ชีวิตตามใจตัวเองครับ 그분은 말씀을 믿으니까 แต่เพราะเขาเชื่อในพระคำ 마음이 조절이 되는 거예요. เขาก็เลยสามารถควบคุมจิตใจได้ครับ 근데 대부분의 사람들이 แต่คนส่วนใหญ่ 말씀을 안 믿으니까 เพราะไม่เชื่อในพระค 자기 하고 싶은 대로 사는 거예요. ำก็เลยใช้ชีวิตตามใจตัวเอง 뭐 ครับ 간음하고 싶으면 간음하고 อยากลงปุยนีก็ลง 마약하고 ปุยนี 싶으면 마약하고 อยากเสพยาก็เสพยา 네 เพ
เพราะอะไรครับ 말씀 안 믿어요. เพราะไม่เชื่อพระคำครับ 내가 이렇게 살면 ถ้าฉันใช้ชีวิตแบบนี้ 반드시 죽는다. ฉันจะต้องตายแน่ 그걸 믿으면 ถ้าเชื่อ 계속 가늠하겠습니까? จะล่วงโปรยนี้เรื่อยๆต่อไหมครับ 계속 마약하겠습니까? จะเสพยาต่อเรื่อยๆไหมครับ 계속 먹고 싶은 대로 먹습니까? จะกินตามที่อยากจะกินเรื่อยๆไหมครับ 자, 영이 우리 마음에 있다면은 그게 말씀이 자체가 뭔 말입니까? คือถ้ามีพระวิญญาณอยู่ในเราพระคำนั้นคือหมายความว่าอะไรครับ 영으로서 몸의 행실을 죽이면 이 말은 คำที่บอกว่าโดยฝ่ายพระวิญญาณได้ทำลายการของฝ่ายกาย 그게 무슨 말이에요? นั่นหมายความว่าอะไรครับ 하나님 말씀이 내 마음을 지배하면 เมื่อพระคำของพระเจ้าได้ปกครองจิตใจของเรา 그런 어떤 육신적 욕구를 벗어날 수 있다는 얘기예요. ก็จะสามารถหลุดพ้นจากความต้องการทางเนื้อหนังนี้ได้ครับ 그러면 살 수 있는 거예요. ถ้าอย่างนั้นก็จะรอดครับ 근데 대부분의 사람들이 แต่คนส่วนใหญ่ 하나님 말씀 안 믿기 때문에 เพราะไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า 말씀이 우리 마음에 들어와 가지고 일을 못 하는 거예요. เพราะฉะนั้นพระคำเข้ามาในใจของเราทำงานไม่ได้ครับ 근데 말씀이 마음에 딱 들어오면 แต่เมื่อพระคำเข้ามาในใจ 말씀이 나를 이끌어가 가지고 พระคำจะนำเราไปครับ 먹고 싶은 마음을 이겨주는 거라. และจะเอาชนะจิตใจที่อยากจะกินครับ 아, 저도 이렇게 아침에 이렇게 지금 사과를 큰 걸 하나를 놔요. ตอนเช้าผมเองก็จะเอาแอปเปิลมาก็จะวางไว้หนึ่งลูกครับ 그러면 저는 지금까지 한 개 다 먹었어요. ที่ผ่านมาผมกินหมดลูกมาตลอดครับ 근데 김영삼 목사님 말씀 듣고 난 후에는 แต่หลังจากที่ได้ฟังจากอาจารย์คิมยองซัม 저도 이제 잘라가지고 ผมเองก็ตัดครึ่งครับ 네 조각이 나오는데 แล้วมันจะมี4ชิ้นออกมาครับ 세 조각만 먹어요. กินแค่3ครับ 옛날에는 네 조각 다 먹고 แต่ก่อนกินทั้ง4ครับ 아니면 더 맛있으면 하나 더 먹고 หรือถ้ามันอร่อยก็จะกินอีกลูกหนึ่งครับ 이렇게 내가 먹고 싶은 대로 먹었는데 ก็กินตามที่อยากจะกินแบบนี้ครับ 그분의 말이 믿음으로 내 마음에 들어오니까 แต่เมื่อตอนที่คำของเขาเข้ามาในจิตใจของผมเป็นความเชื่อ 마음이 조절이 돼요, 안 돼요? จิตใจควบคุมได้ไหมครับ 조절이 돼요. ควบคุมได้ครับ 그래서 영으로서 몸의 행실을 죽인다는 것은 เพราะฉะนั้นโดยฝ่ายพระวิญญาณได้ทำลายการฝ่ายกายคืออะไรครับ 하나님 말씀이 내 마음에 들어오면 เมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามาในใจของเรา 음탕한 마음을 이길 수 있고 จะสามารถเอาชนะความลามก 마약도 이길 수 있고 เอาชนะยาเสพติด 내가 하고 싶은 대로 한 마음 그대로 못 살아요. แล้วจะใช้ชีวิตตามจิตใจของตัวเองไม่ได้ครับ 그러면 내 영혼이 살아나는 거예요. ถ้าอย่างนั้นจิตวิญญาณของเราก็จะฟื้นขึ้นค 근데 รับ 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนใหญ่ 자기 하고 싶은 대로 살기 때문에 ใช้ชีวิตตามใจของตัวเองครับ 또 배우려고 하지도 않아요. และไม่คิดจะเรียนรู้ด้วยครับ 그래서 내가 마음이 높으면 เมื่อตอนที่จิตใจของเราสูง 아이고 남자가 무슨 여자처럼 무슨 사과를 200g씩 먹냐. โอ้โหเป็นลูกผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงด้วยกินแอปเปิล200 กรัมแค่นี้เนี่ยนะ 나는 너처럼 안 살아. ฉันไม่ใช้ชีวิตเหมือนเธอหรอก 사과 맛있어. แอปเปิลเนี่ยอร่อย 하나 먹고 2개 먹고 กินลูกหนึ่ง2 먹고 ลูก 싶은 대로 계속 먹으면 กินตามที่อยากจะกินเรื่อย 나도 오래 못 사는 거라. ๆผมเองก็จะมีชีวิตได้ไม่นานครับ 근데 그분이 말하는 말을 แต่คำที่เขาพูดครับ 내가 믿으니까 เมื่อผมเชื่อ 사과를 하나를 다 못 먹겠는 거예요. จะกินแอปเปิลเต็มลูกมันไม่ได้ครับ 여러분도 그래요. ทุกท่านเองก็เหมือนกันครับ 여러분이 하나님의 말씀을 그대로 믿으면 ถ้าทุกท่านเชื่อพระคำของพระเจ้าตามนั้น 육신의 욕구를 분명히 이길 수 있어요. จะสามารถเอาชนะความต้องการของร่างกายได้อย่างแน่นอนครับ 근데 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนใหญ่ 그런 말을 이렇게 누가 해줘도 ถึงจะมีคนมาพูดอะไรแบบนี้ให้เรา 에이 그건 여자들이나 다이어트 그렇게 하지. อ๋อแบบเนี้ยมีแต่ผู้หญิงที่เขาไดเอทกันแบ 아니 บนี้ 무슨 남자가 무슨 그렇게 다이어트를 그렇게 하냐? มันผู้ชายจะไดเอทแบบนี้ไปทำไม 에이, 나는 그렇게 안 살아. เพราะฉันไม่ใช้ชีวิตแบบนี้หรอก 이러면서 내가 내 생각을 믿고 내 마음을 따라서 살면 แล้วถ้าผมใช้ชีวิตตามความคิดของผมและตามใจของผม 나는 변화를 못 받는 거라. ผมจะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงครับ 나는 그분이 받은 축복을 내가 못 받는 거예요. แล้วผมจะไม่ได้รับพระพรที่เขาได้รับครับ 그게 두려운 겁니다. แล้วผมกลัวกับเรื่องนี้ครับ 두려우니까 เพราะกลัว 그분이 말하는 말을 내가 믿는 거예요. ผมก็เลยเชื่อในคำที่เขาพูดครับ 그러면 분명히 변화를 받습니다.
ถ้าอย่างนั้นจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่าง 근데 แน่นอน 대부분의 사람들이 변화를 받지 못하는 것은 แต่สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงก็เพราะว่า 자기가 하고 싶은 대로 살아요. ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองอยากจะท 자기 먹고 싶은 대로 먹고 ำกินตามที่ตัวเองอยากจะกิน 뭐 마약이 뭐 좋으니까 마약하고 เพราะยาเสพติดดีก็เลยเสพยา 뭐 간음하는 거 좋으니까 간음하고 เพราะชอบล่วงประเวณีก็เลยไปล่วงประเวณี 뭐 매일 CD 보고 그런 게 좋으니까 그냥 그렇게 살고 เพราะชอบดูซีรีส์ก็เลยใช้ชีวิตแบบนั้น 말씀 그대로를 안 믿는 거예요. ไม่เชื่อตามพระคำครับ 그러니까 이분이 농담으로 말하는 것 같은데 คือดูเหมือนเขาคนนี้พูดเล่นๆนะครับ 나는 처음에 그랬어요. ตอนแรกผมคิดอย่างนี้ครับ 먹고 싶은 대로 먹으면 돼질 것이니라. กินตามที่อยากจะกินแล้วจะเดี้ยง 무슨 말 하는 거야? นี่พูดอะไร 뭐 장난하는 거야? เหมือนพูดเล่นเหรอ 그거 성경에 있어요? มีพระคำแบบนี้เหรอครับ 아, 있다고 말하는 เขา 거야. บอกว่ามี 그게 무슨 말이에요? ฮะมันหมายความว่าอะไรครับ 아, 로마서 8장 13절을 보니까 เมื่อดูในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 아, 그걸 믿음으로 받아들여 가지고 소화를 시키니까 13 เมื่อเขารับมาเป็นความเชื่อและย่อยมันเข้ามาในตัวในจิตใจ 믿음의 말이 나오는구나. ก็เลยมีคำแห่งความเชื่อออกมานี่เอง 나는 그 말씀 안 믿으니까 แต่เพราะผมไม่เชื่อพระคำนี้ 내 마음대로 사는 거고 ก็เลยใช้ชีวิตตามใจผม 아, 그분은 그 말을 그대로 믿으니까 แต่เพราะเขาเชื่อคำนี้ตรง 그걸 그대로 믿고 ๆ ก็เลยเชื่อตามนั้น 말씀이 그 마음에 들어와서 일을 하는 게 너무 맞는 거예요. แล้วมีพระคำที่เข้ามาในใจและทำงานเยอะมากครับ 그래서 내가 근데 또 궁금한 게 몇 가지 있어요. แล้วมันก็มีหลายอย่างที่ผมสงสัยครับ 아니, 저는 이제 피곤하면 어때요? ถ้าผมเหนื่อยง่วงทำไงครับ 잠자는데. ก็จะนอนครับ 아니, 이분은요. แต่เขา 여기 와서도 มาที่นี่เองครับ 시간 있으면 밖에 나가지고 조깅하고 하더라고. 운동하고 와요. คือถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะออกไปข้างนอกแล้วไปวิ่งครับ 우리는 어때요? แต่เราเป็นไงครับ 피곤하면 ถ้าเหนื่อย 자고 ก็นอน 내 맘대로 살잖아요. และใช้ชีวิตตามใจตัวเองครับ 아니 근데 여기 와서도 แต่ถึงมาอยู่ที่นี่ครับ 운동화를 딱 이미 가져와 가지고 คือเอารองเท้าผ้าใบมาแล้วครับ 시간 있으면 밖에 가 뛰고는 거예요. มีเวลาเขาจะไปวิ่งข้างนอกแล้วกลับมาครับ 저는 어때요? แต่ผมล่ะครับ 저기 기내 가방에 운동화까지 넣으려면 귀찮잖아요. ถ้าจะใส่รองเท้าผ้าใบในในกระเป๋าของเรา มันก็จะน่ารำคาญใช่ไหมครับ 에이 나 귀찮아 그거 안 넣어. โอ้ยน่ารำคาญไม่ใส่หรอก 근데 그분은 네, 꼭 가오. 그거를 넣어가지고 จะใส่ 어디 가서도 시간이 있으면 แล้วไม่ว่าจะไปไหนแล้วมีเวลา 밖에 가서 뛰고 오는 거예요. เขาจะออกไปวิ่งมาครับ 근데 처음에는 왜 이렇게 하지라고 생각을 했는데 ตอนแรกก็คิดครับทำไมเขาทำอย่างนี้ 그래서 자세히 물어봐요. ผมก็ถามอีก 아니 언제부터 어떻게 이렇게 살았어요? ใช้ชีวิตแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ 자기는 카메룬에 있을 때 เขาบอกว่าตอนที่เขาอยู่ที่คาเมรูน 내가 사역하는 교회에서는 장례식을 안 치를 거다. ในคริสตจักรที่ฉันเป็นอาจารย์จะไม่มีพิธีไว้อะไร 다 건강하게 살아가지고 ใช้ทุกคนใช้ชีวิตแข็งแรงทุกคน 죽는 사람 없어. แล้วไม่มีคนตาย 난 장례식 안 치르고 사역할 거야. ฉันจะเป็นผู้รับใช้โดยที่ไม่จัดพิธีไว้อะไร 자기는 이렇게 담대하게 사역을 잘하는 사람으로 있고 싶었다는 거죠. เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นคนที่มีความมั่นใจและเป็นคนที่เป็นผู้เผยแพร่เก่งแบบนี้ 근데 어느 날 도구 왔는데 แต่วันหนึ่งมาที่โตโก 날 수요일 날 และวันพุธ 고혈압 환자 자매님이 มีซิสเตอร์ที่เป็นความดันสูง 갑자기 예배 보다가 쓰러졌는 거예요. ยีน้ำสการอยู่และล้มลงครับ 그래서 앰뷸런스 불러가지고 ก็เลยไปเรียกรถฉุกเฉินมา 병원에 갔는데 แล้วไปโรงพยาบาล 3일 후에 หลังจากนั้น3 วัน 그 자매가 죽었대요. ซิสเตอร์คนนั้นเสียชีวิตครับ 얼마나 고통이 되고 두려운지. ตอนนั้นก็รู้สึกทุกข์มากและกลัวมาก 또 얼마 지나가지고 แล้วเวลาผ่านไปได้ไม่นาน 뚱뚱한 형제가 มีบราเดอร์คนหนึ่งที่อ้วนมากคนหนึ่งครับ 비만을 해가지고 เพราะคือไขมันเยอะครับ 자기 앞에서 그냥 죽었다는 거죠. อยู่ดีก็ตายต่อหน้าเขาครับ
야, 하나님이 나를 저주하는 거 아니야? พระเจ้ากำลังสาปแช่งฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย 무척 두려웠대요. แล้วรู้สึกกลัวมากครับ 그때부터 ตั้งแต่ตอนนั้น 이 사람들이 이렇게 아픈 이유가 뭐야? ทำไมคนถึงป่วย 왜 이 병에 잘 걸리는 거야? ทำไมถึงเป็นโรคง่าย 그때부터 이제 이 건강식품 어떻게 채식을 해가지고 몸을 관리하는 거 ตั้งแต่ตอนนั้นก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพยังไงกินผักแบบไหนยังไง 그런 거를 자꾸 이제 공부를 했다는 거죠. แล้วไปเรียนรู้เรื่องนี้เรื่อยๆครับ 아, 모든 병은 อ๋อโรคทุกอย่าง 먹고 싶은 대로 먹어가지고 생기는구나. มาจากการกินตามที่อยากจะกินนี่เอง 이걸 잘 조절하면 แต่ถ้าบังคับมันได้อย่างดี 이 몸에는 병을 이길 수 있는 기능이 다 들어있다. จริงๆในร่างกายเนี่ยมันมีความสามารถที่จะเอาชนะโรคได้ทุกอย่างอยู่แล้ว 음식만 잘 조절하면 แค่ควบคุมการกินอาหารอย่างดี 모든 병을 나을 수 있다. จะสามารถรักษาจากโรคทุกโรคได้ 이걸 이제 알게 된 거예요. ได้รู้เรื่องนี้ครับ 그러면서 이제 형제들 이렇게 고혈압에 이렇게 있는 형제들 불러와가지고 ก็เลยไปเรียกพวกบราเดอร์ที่เป็นความดันสูงมา 모링가를 먹여봤대요. แล้วลองให้กินมะลุมนี้ครับ 어? 뼈다를 먹이니까 พอให้กินไปหลายเดือนครับ 고혈압 이렇게 내려오고 ความดันก็ลดลง 형이 낫는 걸 이제 본 거예요. แล้วได้เห็นว่าหายจากโรคครับ 이게 진짜였구나. อ๋อมันจริงนี่เอง 아, 내가 한국에 갔을 때 ตอนที่ฉันไปเกาหลี 에이, 한의사가 그 모링가 먹으면 그 말라리아 병 이길 수 있어요. มีหมอคนหนึ่งบอกว่าถ้ากินต้นคือถ้ากินมะรูมนี้เนี่ยจะสามารถเอาชนะมาลาเรียได้ 안 믿었었는데 ตอนแรกไม่เชื่อ 그 고혈압 환자들 비만 있는 사람들을 자꾸 이제 그런 음식 조절을 하게 해가지고 먹여보니까 แต่ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีไขมันในตัวเยอะหรือว่ามีความดันสูง คนที่เป็นโรคเหล่านี้เนี่ยให้กินมะรูมเรื่อยๆและเขาก็หาย 진짜 낫는 사람이 생기는 거예요. มันก็มีคนที่หายจริงๆเกิดขึ้นครับ 그걸 보면서 เมื่อได้เห็น 자기도 이제 몸을 관리를 하게 됐다는 거죠. ตัวเขาเองก็เลยเริ่มที่จะดูแลสุขภาพเหมือนกัน 옛날에는 그거 안 믿으니까 ตอนแรกเขาไม่เชื่อครับ 그냥 막 먹고 싶은 대로 먹고 ก็เลยกินอะไรก็อยาก 뭐 จะกิน 자꾸 ก็กิน 자고 싶은 대로 자고 อยากนอนก็นอน 그냥 내 마음대로 살았는데 แล้วก็ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง 야 이게 큰 악이구나. แต่นี่คือความชั่วนี่เอง 이게 내가 큰 죄를 짓는 거구나. ฉันกำลังทำบาปที่ใหญ่มาก 내 몸을 내가 망가뜨리고 있구나. ฉันกำลังทำลายร่างกายของฉันนี่เอ 이 ง 사실을 정확히 깨달으니까 เมื่อได้เข้าใจสิ่งนี้อย่างชัดเจน 이 몸을 이제 조절을 하게 됐다는 거죠. ก็เลยเริ่มที่จะควบคุมร่างกายครับ 제가 이 얘기를 자세히 듣기 전에는 ก่อนที่ผมจะฟังเรื่องนี้อย่างละเอียด 내가 판단하는 거라. ผมตัดสินครับ 아이고 뭐 남자가 이 사과 200g만 먹냐. เป็นผู้ชายแล้วกินแอปเปิลแค่200 กรัมเนี่ยนะ 에이, 남자는 그냥 먹고 싶은 대로 먹는 거 아니야. ผู้ชายต้องกินตามที่อยากจะกิน 이렇게 저도 이제 판단을 했는데 ตอนแรกก็ตัดสินแบบนี้ครับ 아이 그분 얘기를 자세히 들어보니까 แต่เมื่อได้ฟังเรื่องราวของเขาอย่างละเอียด 아 이분이 이런 과정을 겪으면서 하나님이 주신 마음이 있구나. อ๋อโดยผ่านทางขั้นตอนกระบวนการเหล่านี้ แล้วมีจิตใจที่พระเจ้าได้ให้กับเขานี่เอง 자 그런 걸 정확히 알아 제가 서로 얘기를 하기 전에는 ก่อนที่จะคุยกันอย่างชัดเจนครับ 내가 그 얘기하기 전에는 그분을 판단했는데 ก่อนที่ผมจะไปคุยกับเขาผมตัดสินเขาครับ 그 얘기를 자세히 듣다가 보니까 แต่เมื่อได้ฟังเรื่องนี้อย่างละเอียด 아 그렇게 됐구나. อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง 그러면서 마음에서 그런 일을 통해서 แล้วโดยผ่านทางเรื่องนี้ 믿음을 배우는 거라. ได้เรียนรู้ความเชื่อครับ 아니 어느 날 자기 아내가 วันหนึ่งภรรยาของเขา 암이 걸렸단 말이죠. เป็นโรคมะเร็ง 아 이것도 อ๋อสิ่งนี้เอง 좋은 거구나. เป็นสิ่งที่ดี 하나님을 믿는 믿음을 가지고 ได้มีความเชื่อที่เชื่อในพระเจ้า 음식을 이렇게 조절을 아내를 시켜줬대요. แล้วก็ให้ภรรยาก็คือควบคุมอาหารที่กินของภรรยาครับ
야, 만약에 아내가 죽으면 내가 사역을 하겠나? ถ้าภรรยาเสียชีวิตแล้วฉันจะเป็นผู้รับใช้ต่อไปได้ไหม 아내가 살아야 나도 살지. ภรรยาต้องมีชีวิตฉันถึงจะรอดด้วย 그러니까 아내에 대해서 무척 아내를 사랑하다가 보니까 แล้วพอมีความรักภรรยามาก 그런 걸 많이 연구하게 된 거죠. เขาก็เลยได้ไปเรียนรู้แล้วได้ไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้เยอะมากเลยครับ 아내만 채식 먹게 하고 자기는 고기 못 먹으니까 คือจะให้ภรรยากินแต่ผักและตัวเองมากินเนื้อมันก็ไม่ได้ครับ 자기는 고기 먹고 싶은데 ถึงตัวเขาอยากกินเนื้อ 아내가 채소만 먹으니까 แต่เห็นภรรยากินแต่ผัก 혼자 먹으면 또 잘 못 먹으니까 แล้วถ้ากินผักคนเดียวมันก็กินไม่ค่อยได้ค 같이 รับ 먹어줬다는 거예요. แต่ไปกินด้วยครับ 그러니까 자기도 이제 습관이 들어가지고 และตัวเองพอกินไปเรื่อยๆก็เลยเป็นนิสัย 이제 고기 안 먹는 거라. ตอนนี้ก็เลยไม่กินเนื้อ 여기 삐약 장로님이 여기 앞에 여기 고기 맛있는 거 있는데 그거 사드릴까요? ผู้ปกครองเปียกบอกว่าอ๋อข้างหน้านี้เนี่ยมีเนื้อที่อร่อยมากเลยซื้อให้เอาไหมบอกว่าไม่กิน 이렇게 맛있는 거? อร่อยขนาดนี้เลยนะ 어떤데 여기 비싼 거는 1인분에 3,000박 가는 것도 있어요. บางทีแพงๆเนี่ยคือชิ้นหนึ่ง3,000ก็มีครับ 그거 사주면 우리는 먹는데 ถ้าซื้อให้เรากินเราก็กินใช่ไหมครับ 안 먹는데요. แต่เขาบอกไม่กิน 고기 사주면 ถ้าซื้อเนื้อให้ 화내요. เขาจะโมโหครับ 우리는 고기 사주면 어때? แต่ถ้าซื้อเนื้อให้เราจะเป็นไงครับ 고맙다고 막 อ๋อขอบคุณมาก 돼지처럼 먹죠. แล้วกินเหมือนหมูเลยใช่ไหมครับ 근데 그분은 안 먹어요. แต่เขาไม่กินครับ 야, 이렇게 내가 자꾸 몸을 내가 먹고 싶은 대로면 내가 병에 걸릴 수도 있어. ถ้าฉันกินแบบนี้เรื่อยๆตามที่ฉันอยากจะกินฉันเป็นโรคได้ 아내가 아프면서 ตั้งแต่ตอนที่ภรรยาป่วย 암에 걸리면서 เป็นโรคมะเร็ง 자기 몸을 조절하게 된 거죠. ได้ควบคุมร่างกายของตัวเองครับ 그러니까 암이 감사한 것이 된 거예요. โรคมะเร็งก็เลยกลายเป็นความขอบคุณครับ 아내만 살린 게 아니고 คือไม่ได้ช่วยแค่ภรรยา 자기도 살렸다는 마음이 드는 거예요. แต่ได้มีจิตใจว่าได้ช่วยตัวเองด้วย 야, 아내가 암 걸려가지고 ภรรยาเป็นโรคมะเร็ง 나도 살렸구나. และมันได้ช่วยชีวิตของฉันด้วย 아내가 암이 안 걸렸으면 ถ้าภรรยาไม่ได้เป็นโรคมะเร็ง 나도 내 마음대로 먹고 싶은 대로 먹다가 ฉันเองก็คงจะกินตามที่ฉันอยากจะกิน 일찍 죽을 텐데. แล้วคงจะตายไปไวครับ 야, 아내가 나를 살렸구나. แต่ภรรยาได้ช่วยฉันนี่เอง 그래서 아내한테 감사한 거예요. แล้วรู้สึกขอบคุณกับภรรยามากครับ 당신이 나를 살렸어. คุณทำให้ฉันได้รอด 고마워. ขอบคุณนะ 이렇게 말을 서로 하니까 พอพูดอย่างนี้ซึ่งกันและกัน 행복하게 살잖아요. ก็เลยใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 근데 ค 어떤 รับ 사람은 แต่คนบางคน 아내가 안 걸리면 เมื่อภรรยาเป็นโรคมะเร็ง 아이고 내 인생은 이제 조졌다. อ๋อชีวิตของฉันจบแล้วแหละโอ้ 아, เละแล้ว 이제 어떻게 살아? จะใช้ชีวิตยังไงต่อ 불평, 염려, 두려움만 마음에 가득하니까 แล้วจะมีแต่คำบ่นความกังวลความไม่พอใจเต็มอยู่ในใจ 그대로 되는 거예요. แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ 자, 많은 사람들 오늘 제가 좀 얘기하고 싶은 거 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก็คือ 자, 우리 민수기 13장 보겠습니다. เราจะดูในกนานวิถีบทที่13ครับ 자, 여기 32절 읽겠습니다. จะอ่านในข้อที่ 32 นะครับ และเขาได้กล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่เขาได้ไปสอดแนมมาเล่าให้คนอิสราเอลฟังว่าแผ่นดินที่เราได้ไปสืบดูตลอดแล้วนั้น เป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้น ชาวเมืองที่เราเห็นเป็นคนรูปร่างใหญ่โต 이 12명 정탐꾼이 คนสอดแนม12 คน 가나안 땅에 가가지고 เข้าไปในแผ่นดินคานาอัน 40일 동안 그 정탐을 했어요. แล้วไปสอดแนมเป็นเวลา40 วันครับ 갈렙과 여호수아라는 사람은 และคนที่ชื่อว่าคาเลบและโยชูวา 뭘 보고 왔어요? ได้ไปเห็นอะไรครับ 야, 여기는 기름진 땅이구나. อ๋อที่นี่เป็นที่มีน้ำนมน้ำพึ่งไหลบริบูรณ์นี่เอง 기름진 땅이야. เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมไหลบริบูรณ์ 야, 하나님이 이 땅을 주셔서 너무 감사하다. ขอบคุณพระเจ้ามากที่ให้แผ่นดินนี้กับเรา 이 마음을 받아가지고 왔는데 รับจิตใจนี้กลับมา 10명은 และอีก10 คน 야, 가나안 땅에 들어가면 그 아낙 자손이 있는데 ถ้าเข้าไปในคานาอันจะมีคนเผ่าอานาค
덩치가 큰데 แล้วตัวใหญ่มากเลยนะ 그놈들이 우리를 잡아먹을 거 아니야? แล้วพวกมันเนี่ยจะมากินพวกเราแน่ 아니 하나님이 우리를 여기다 집어넣어가지고 우리를 죽이려고 하는 거 아니야? พระเจ้าส่งเราเข้ามาที่นี่แล้วจะมาฆ่าเราใช่ไหมเนี่ย 그걸 자기 눈으로 보는 대로 그렇게 판단을 하는 거죠. ตัดสินตามที่ตัวเองมองเห็นนั่นเองครับ 10명의 정탐꾼들은 คนสอดแนม10 คน 자기가 자기 눈으로 보고 느낀 것만 말했어요. พูดแต่สิ่งที่ตัวเองเห็นและรู้สึกครับ 자기가 본 거, ที่ตัวเองเห็น 자기가 느낀 거, ที่ตัวเองรู้สึก 또 자기 마음에 일어나는 말을 했는 거예요. และพูดสิ่งที่เกิดในใจของตัวเอง 뭐 그게 그들이 봤을 때 แล้วเมื่อตอนที่พวกเขามอง 악한 거라는 마음이 들었겠습니까? จะเกิดจิตใจว่ามันชั่วไหมครับ 그렇게 말할 때 เมื่อตอนที่พูดอย่างนี้ 그들은 그게 악한 것인 줄 전혀 몰랐습니다. พวกเขาไม่รู้เลยว่าเป็นสิ่งที่ชั่วครับ 쉽게 얘기하면 ใครพูดง่าย 내가 먹고 싶은 대로 먹고 사는데 ๆฉันกินตามที่ฉันอยากจะกิน 이게 뭐가 잘못됐어? แล้วมันผิดตรงไหน 내가 마약하고 싶어서 마약하는데 ฉันอยากจะเสพยาแล้วก็เลยเสพยา 뭐가 이게 잘못됐어? แล้วมันผิดตรงไหน 자기가 본 것을 자기가 느낀 것을 그대로 얘기하는데 พูดตามที่ตัวเองเห็นและรู้สึกตามนั้นเลยครับ 그게 진짜 악한 것인지를 못 깨닫는 겁니다. แต่ไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายจริงๆครับ 제가 오늘 얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ 언제 사람이 변하는 거예요? เมื่อไหร่ครับที่คนเปลี่ยน 내가 하는 말이 คำพูดที่เราพูด 진짜 어리석었구나. มันโง่เขลาจริงๆ 내가 นี่เอง 하는 행동이 และการกระทำของฉัน 진짜 어리석었구나. มันโง่เขลาจริง 그게 정확히 깨달아지면 ๆ เมื่อตอนที่เข้าใจสิ่งนี้อย่างชัดเจน 그 사람은 말도 달라질 거고 คนนั้นคำพูดก็เปลี่ยน 삶도 달라지는데 และชีวิตก็เปลี่ยนด้วยครับ 대부분의 사람들이 แต่คนส่วนใหญ่ 왜 변화가 안 되는 줄 알아요? ทำไมถึงไม่เปลี่ยนรู้ไหมครับ 자기가 지금 행동하는 거, สิ่งที่ตัวเองกำลังกระทำตอนนี้ 자기가 말하는 거, และกำลังพูด 이게 전혀 잘못된 것인지 모른다는 겁니다. จะไม่รู้เลยว่ามันผิดครับ 아니 조금 전에 그런 예화를 들었죠. เมื่อสักครู่นี้เองก็ได้ยกตัวอย่างแบบนี้ใช่ไหมครับ 김명삼 목사님 한국에 갔을 때 ตอนที่อาจารย์คิมยองซัมไปเกาหลี 한의사 자매님이 말했어요. มีซิสเตอร์คนหนึ่งที่เป็นหมอพูดว่า 아니 목사님 말라리아 자주 걸리면 นี่อาจารย์ถ้าเป็นมาลาเรีย 아니 บ่อย 아프리카에 몰린가 많잖아요. ๆที่แอฟริกามีต้นมะรูมเยอะนี่ค่ะ 아니 그거 이파리 말려가지고 ก็ไปเอาใบมาตากแห้ 아니 ง 그것을 가루를 만들어서 แล้วก็ทำมันเป็นผง 먹으면 แล้วทานแล้วดื่ม 말라리아 안 걸려요. จะไม่เป็นมาลาเรีย 에이 그 거짓말 나한테 하지 말아요. เพราะโกหกแบบนี้อย่ามาพูดกับฉันเลย 에이 나 그 말 듣기 싫어요. ฉันไม่อยากฟัง 저 이렇게 생각하는 거. ที่คิดแบบนี้ 그때 당신은 ณตอนนั้น 그게 악한 줄을 몰라요. ไม่รู้ว่ามันชั่วครับ 마약하는 사람들. คนที่เสพยา 아니 너 마약하면 ถ้าเธอเสพยา 그게 독이 되는 거야. เดี๋ยวมันจะเป็นพิษนะ 그거 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 언제까지 안 믿어요? ไม่เชื่อจนถึงเมื่อไหร่ครับ 죽을 때까지. จนกว่าจะตายครับ 죽는 거 보면 그때서야 เมื่อเห็นกำลังจะตายตอนนั้นค่อย 그 말이 옳았네. อ๋อคำนั้นถูกนี่เอง 그게 미련한 사람이에요. นั่นคือคนที่โง่ครับ 이번에 이 김영삼 목사님 그 연극 했죠. ครั้งนี้อาจารย์คิมยองซัมมาแล้วก็ให้เล่นละครใช่ไหมครับ 마약 นี่คือยาเสพติด 먹는 거 ดื่ม 딱 쓰러져 죽는 거 본 사람. และคนที่เห็นดื่มและล้มลงตาย 야, $1,000 줄게 먹어. อ้าวเดี๋ยวจะให้ 1,000 ดอลลาร์ดื่ม 먹어요? ดื่มไหมครับ 먹어요? ดื่มไหมครับ 빨리 먹어. รีบดื่ม 안 먹으면 죽인다. ไม่ดื่มแล้วจะฆ่านะ 먹어요, 안 먹어요? ดื่มไหมครับ 안 먹어요. ไม่ดื่มครับ 언제 마약을 못 먹겠습니까? เมื่อไหร่ครับที่จะดื่มยาเสพจะกินยาเสพติดไม่ได้ 진짜 죽는 걸 본 사람은 คนที่เห็นว่าตายจริง 못 먹어요. ดื่มไม่ได้ครับ 김영삼 목사님이 왜 이렇게 음식을 조절하게 되냐면 ทำไมอาจารย์คิมยองซัมถึงได้ควบคุมอาหารแบบนี้ล่ะครับ 아내가 암 걸리면
죽는구나. อ๋อภรรยาโรคเป็นโรคมะเร็งต้องตายนี่เอง 나도 내 마음대로 먹으면 죽는구나. ฉันเองถ้ากินตามใจของฉันก็จะตาย 이게 정확히 오니까 มีสิ่งนี้เข้ามาอย่างชัดเจนครับ 그때부터 ตั้งแต่ตอนนั้น 마음대로 못 먹는 거라. ก็เลยกินตามใจไม่ได้ครับ 그 전에는 먹고 싶은 대로 먹었어요. ก่อนหนั้นกินตามใจครับ 뭐 치킨도 한 마리를 그냥 먹으면 먹는 거예요. ไก่ก็ถ้ากินหนึ่งตัวก็กินไปหมดตัวครับ 에? 오늘 제일 떨리는 사람들이 누굴까? วันนี้คนที่กำลังสั่นที่สุดคือใครครับ 뚱뚱한 사람들. คนที่อ้วนเหรอ 아. 먹고 싶은 대로 먹으면 어떻게 된다고요? ถ้ากินตามที่อยากจะกินเป็นยังไงนะครับ 반드시 빨리 죽어요. ต้องตายไวอย่างแน่นอนนะครับ 빨리빨리 죽어요. จะตายไวนะครับ 빨리빨리 죽기 싫으면 ถ้าไม่อยากจะรีบตาย 좀 조절을 할 줄 알아야 돼요. ต้องรู้จักที่จะควบคุมหน่อยครับ 근데 사람들이 그걸 안 믿으니까 แต่เพราะผู้คนไม่เชื่อ 먹고 싶은 대로 먹죠. ก็เลยกินตามที่อยากจะกินครับ 자, 지금 제가 무슨 얘기 하다가 이렇게 나왔어요. ผมกำลังพูดเรื่องอะไรและมาถึงเรื่องนี้ครับ 자기가 먹고 싶은 대로 먹는 것이 ที่ตัวเองกินตามที่อยากจะกิน 죽는지를 모르는 거라. ไม่รู้ว่าตายครับ 그런 사람은 계속 자기 하고 싶은 대로 살아요. คนนั้นจะทำตามใจที่ตัวเองอยากจะทำเรื่อยๆครับ 자, 이렇게 살면 ถ้าใช้ชีวิตแบบนี้ 이렇게 게으르고 ถ้าขี้เกียจแบบ 이렇게 นี้ 거만하게 살면 และใช้ชีวิตเย่อหยิ่งจองของแบบนี้ 반드시 죽는다. จะตายแน่ 근데 사람들이 믿어요, 안 믿어요? แต่ผู้คนเชื่อไหมครับ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 자, 이번에 목사님이 하신 말씀 중에 ในพระคำที่อาจารย์พูดในครั้งนี้ 자, 잠언 18장 18절 읽겠습니다. จะอ่านในสุภาษิตบทที่18ข้อที่18นะครับ 20절, 21절, 20절, 21절 읽겠습니다. ข้อที่20และ21นะครับ 18절이 아니고 ไม่ใช่ข้อที่18นะครับ ท้องจะอิ่มก็จากผลแห่งปากของเขา เขาหนำใจเพราะผลอันเกิดจากริมฝีปากของตน ความตายความเป็นที่อยู่ที่อำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน 죽고 사는 것이 혀의 권세에 있대요. บอกว่าความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้น 혀 쓰기를 좋아하는 자는 บรรดาผู้ที่รักที่จะใช้ลิ้น 그 열매를 먹는데요. ก็จะกินผลของมัน 이게 무슨 말이겠어요? คือหมายความว่าอะไรครับ 내가 먹고 싶은 대로 먹는데 뭐가 잘못이에요? ฉันกินตามที่ฉันอยากจะกินแล้วมันผิดตรงไหน 이렇게 말하잖아요. พูดอย่างนี้ใช่ไหมครับ 그 말을 그대로 먹어가지고 แล้วกินคำนั้นเข้ามา 빨리 죽어요. แล้วจะตายครับ 자기가 한 말을 자기가 들어요. คือเสียงที่ตัวเองพูดตัวเองจะได้ยินครับ 다른 사람이 듣는 게 아니고 ไม่ใช่คนอื่นได้ยิน 내가 하고 싶은 대로 산단 말이에요. เราใช้ชีวิตตามที่อยากจะทำครับ 내가 내 인생 내 건데 ชีวิตของฉันเป็นของฉัน 내 마음대로 사는데 แล้วใช้ชีวิตตามใจ 왜 간섭해요? ทำไมต้องมายุ่ง 나 มาก้าวไกาย 간섭받기 싫어요. ฉันไม่ถูกก้าวไกาย 내 마음대로 살 거예요. ฉันจะใช้ชีวิตตามใจตัวเอง 그렇게 하는 것이 옳은 것처럼 생각하기 때문에 จะคิดว่าการทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง 그 생각을 안 바꾸는 거라. ก็เลยไม่ยอมเปลี่ยนความคิดนี้ค 그 รับ 생각 안 버려요. ไม่ยอมทิ้งความคิดครับ 근데 그것이 육신대로 살면 내 하고 싶은 대로 살면 반드시 죽는다는 말씀이 내 마음에 들어오면 แต่ถ้าสิ่งนี้พระคำที่บอกว่าถ้าเราทำตามใจของตัวเองกินตามที่เรากินตาย 그 생각 그 말을 더 이상 못 해요. ก็จะพูดคำนั้นอีกต่อไปไม่ได้ครับ 그걸 믿느냐 안 믿느냐. เชื่อหรือไม่เชื่อ 믿는 사람은 คนที่เชื่อ 말을 바꿉니다. จะเปลี่ยนคำพูด 마음을 바꿉니다. จะเปลี่ยนใจครับ 안 믿는 사람은 แต่คนที่ไม่เชื่อ 계속 고집 부리고 삽니다. ก็จะใช้ชีวิตดื้อด้านต่อไปเรื่อยๆครับ 왜 사람들이 변하지 않습니까? ทำไมคนถึงไม่เปลี่ยนครับ 자기 고집대로 자기 하고 싶은 대로 세상을 살지. เพราะใช้ชีวิตตามความดื้อด้านตามใจของตัวเอง 그 ครับ 고집이 자기를 망하게 한다고 생각하지 않습니다. แต่จะไม่คิดว่าความดื้อนี้จะทำให้ตัวเองต้องพินาศครับ 그렇기 때문에 자기 하고 싶은 대로 계속 사는 거라. ก็เลยใช้ชีวิตตามใจตัวเองเรื่อยๆต่อไปครับ 그 네가 하는 말로 ด้วยคำพูดที่เธอพูด 너를 죽이는데 กำลังฆ่าตัวเธอ
그걸 전혀 못 깨닫는다는 거죠. แต่กลับไม่รู้สึกถึงสิ่งนี้สักนิดเลยครับ 네가 하는 말로 네가 배부를 것이니라. เธอจะอิ่มด้วยคำที่เธอพูดด้วยลิ้นของเธอ 어디서 나왔어 이번에? ครั้งนี้ที่อาจารย์ได้พูดในพระคัมภีร์ตรงไหนครับ 자, 잠언 6장 2절 다시 보겠어요. เราจะดูในสุภาษิตบทที่6ข้อที่2นะครับถ้าเจ้าติดบ่วงเพราะคำจากปากของเจ้าและเจ้าติดกับเพราะคำพูดของเจ้า 네 말한 그것이 너를 얼거먹게 되는 거야. คำที่เธอพูดเนี่ยกำลังมัดตัวเธออยู่ 내 마음대로 살면 뭐가 이게 잘못됐어요. ฉันใช้ตามใจตัวเองแล้วมันผิดตรงไหน 그것이 여러분을 계속 묶어놓고 สิ่งนี้จะมัดตัวทุกท่านไว้เรื่อยๆ 여러분을 고통스럽게 하는데 และทำให้ตัวทุกท่านทุกทรมานครับ 그걸 못 깨달아요. แต่กลับไม่เข้าใจครับ 여러분의 한 말이 여러분을 지금 얽어매고 있습니다. คำที่ทุกท่านพูดเนี่ยกำลังทำทุกท่านติดกับเองอยู่ครับ 그것이 여러분을 삼키고 있습니다. และสิ่งนั้นกำลังกลืนกินทุกท่านอยู่ครับ 근데 그걸 못 깨달아요. แต่กลับไม่เข้าใจครับ 그렇기 때문에 그 말을 자기 말하는 말을 안 버리죠. เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ยอมทิ้งคำที่ตัวเองพูดครับ 아니 내가 먹고 싶은 대로 먹고 사는데 뭐가 잘못입니까? ฉันใช้ชีวิตตามที่ฉันอยากจะกินแล้วไม่ผิดตรงไหน 그 말을 하면 เมื่อพูดสิ่งนี้ 그게 자기를 얽어매고 있고 สิ่งนี้กำลังมัดตัวเองอยู่ 그게 자기를 지금 삼키고 있는데 แล้วกำลังกลืนกินตัวเองอยู่ 그걸 절대로 못 깨닫는다는 แต่ 거예요. กลับไม่เข้าใจในสิ่งนี้เลยครับ 제가 이제 여러분 이게 중요한 게 바로 แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ 하나님 이 부분을 내가 스스로 깨달을 만한 지혜가 나에게 없습니다. พระเจ้าฉันไม่มีสติปัญญาที่จะเข้าใจเรื่องนี้ด้วยตัวเอง 하나님이 깨닫게 해줘야 깨닫습니다. พระเจ้าจะต้องให้เข้าใจถึงจะเข้าใจได้ 여러분이 이런 기도를 먼저 해야 됩니다. ทุกท่านต้องอธิษฐานในเรื่องนี้ก่อนครับ 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนใหญ่ 자기가 하는 말이 얼마나 어리석고 악한지도 모르기 때문에 เพราะไม่รู้ว่าคำพูดที่ตัวเองพูดนั้นชั่วร้ายและโง่เขลาขนาดไหน 기도도 안 해요. ก็เลยไม่อธิษฐานด้วยซ้ำครับ 자기 하고 싶은 대로 세상을 사는데 แล้วก็ใช้ชีวิตตามใจตัวเองบนโลกครับ 야 내가 이렇게 어리석은데 ฉันโง่เขลาถึงขนาด 이걸 นี้ 깨달을 만한 지혜가 나에게 없어요. แต่ฉันไม่มีสติปัญญาที่จะพอจะเข้าใจในเรื่องนี้ 아니 내가 김영석 목사님 가는 날 วันที่อาจารย์คิมยองซัมกลับ 공항에 모셔다 드리고 ก็ได้ส่งไปที่สนามบินครับ 그래 여기 교회 다시 오니까 แล้วกลับมาที่โบสถ์ 새벽 아니 띠능이 됐어요. 새벽 1시가 됐어요. กลับมาถึงประมาณตีหนึ่งครับ 근데 여기 창고 있잖아요 옆에. และตรงห้องเก็บของตรงนี้ครับ 여기 그냥 불이 다 켜 있는 거예요. ไฟก็เปิดอยู่ครับ 그런데 결혼식 때 행사 끝나고 저기다가 불 켜놓고 거기다가 낭낭 넣어놓고 คือหมายความว่าหลังจบพิธีงานสมรสแล้วก็เก็บนั่งร้านเข้าไปในห้องนี้ 그때 거기 불 켜놓고 เปิดไฟไว้ในห้อง 안 끄는 거죠. แล้วไม่ได้ปิดครับ 며칠 지난 거예요. และผ่านไปหลายวันครับ 그래 낮에 뭐 저기 밖에서 보더라도 คือไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันออกดูจากข้างนอก 밝으니까 มันก็สว่างครับ 켜져 있는지를 모르고 ก็เลยไม่รู้ว่าไฟเปิดอยู่ 근데 언제 켜져 있는 걸 알았어요. แต่รู้ว่าไฟเปิดอยู่เมื่อไหร่ครับ 다 불이 꺼지고 ตอนที่ไฟปิดทั้งหมด 캄캄하니까 แล้วมืดครับ 그때야 ตอนนั้นค่อย 내가 본 거예요. ผมค่อยเห็นครับ 그러면 1시에 왔으니까 피곤하니까 แล้วพอมาถึงตีหนึ่งเหนื่อย 아이 나도 모르겠다. ผมไม่รู้แหละ 자자. นอนดีกว่า 뭐 내가 전기세 내는 것도 아닌데. ผมก็ไม่ได้เป็นคนจ่ายค่าไฟฟ้านี่ 에이 모르겠다. ไม่รู้แหละ 그렇게 잘 수 있어요? แล้วนอนแบบนี้ได้ไหมครับ 못 자요. ไม่ได้ครับ 올라와서 ต้องขึ้นมา 불 끄야 되는 거라. มาปิดไฟครับ 언제 불을 꺼요? ปิดไฟเมื่อไหร่ครับ 캄캄해져가지고 ตอนที่มันมืด 다 주위 캄캄한데 รอบข้างก็มืดหมดเลยครับ 저기 불이 켜졌구나. ตรงนั้นไฟเปิดอยู่ 그거 알 때 เมื่อตอนที่รู้ 끄는데 ก็จะปิดครับ 낮에 แต่ตอนเช้า 모든 사람이 여기 들어오잖아요.
ทุกคนก็เข้า 이 มาครับ 건물로 들어오는데 เข้ามาในตึกครับ 낮에 대부분이 보니까 แต่ส่วนมากจะมากันตอนกลางวัน 불이 켜져도 켜졌는지를 모르는 เพ 거라. ราะฉะนั้นถึงไฟเปิดอยู่ก็ไม่รู้ว่าไฟเปิดอยู่ครับ 그러니까 아무도 여기 와가지고 그 불 끌 생각을 안 해요. ก็เลยไม่มีใครคิดจะมาที่นี่แล้วมาปิดไฟครับ 깜깜할 때 ตอนที่มันมืด 다 불을 껐는데 ปิดไฟไปหมดแล้ว 여기 안 꺼진 것을 확인하니까 แล้วมาตรวจว่าตรงนี้ไม่ได้ปิด 제가 여기 올라와가지고 ผมก็เลยขึ้นมาบนนี้ 끌 수 있었는 거예요. แล้วสามารถปิดได้ครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 내가 지금 잘못됐는데 ตอนนี้เรากำลังไปในทางที่ผิด 근데 안 보일 때는 แต่ตอนที่เรามองไม่เห็น 그 삶을 못 바꿔요. เปลี่ยนชีวิตนั้นไม่ได้ครับ 아 이게 진짜 잘못된구나. อ๋อสิ่งนี้มันผิดจริงๆนี่เอง 그러면 그때 진짜 하나님께 나오는데 แล้วเมื่อตอนนั้นจะออกไปหาพระเจ้าครับ 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนใหญ่ 하나님 앞에 안 나가는 거예요. ไม่ออกไปหาพระเจ้า 기도도 않는 거예요. ไม่อธิษฐานด้วยซ้ำ 하나님을 찾지도 않는 거예요. ไม่แสวงหาพระเจ้าด้วยค 그냥 รับ 이렇게 사는 게 좋다고 생각하기 คิด 때문에 แต่ว่าใช้ชีวิตแบบนี้แหละดี 내가 이렇게 살다가는 ฉันใช้ชีวิตไปแบบนี้เรื่ 내가 อย 반드시 죽겠구나. ๆแล้วฉันจะต้องตายแน่ 이 마음이 들면 เมื่อเกิดจิตใจแบบนี้ 하나님 나를 살려주세요. พระเจ้าโปรดทรงช่วยฉันด้วย 그때 하나님을 예수님을 깨우는 것입니다. เมื่อตอนนั้นก็จะปลุกพระเจ้าพระเยซูครับ 언제 예수님을 제자들이 깨웠습니까? เมื่อไหร่ครับที่พวกสาวกไปปลุกพระเยซูครับ 바다 건너편으로 가다가 ตอนที่ข้ามไปฝั่งตรงข้ามเรือไปข้ามฝั่งครับ 제자들이 막 노를 저어서 가는데 พวกสาวกก็กำลังพายเรืออยู่ครับ 큰 광풍이 불어가지고 มีพายุใหญ่พัดมา 배에 물이 가득 찼는 거예요. แล้วน้ำก็เต็มเรือครับ 자, 언제 예수님을 깨웠어요? เมื่อไหร่ครับที่ไปปลุกพระเยซูครับ 자, 그 말씀이 어디에 나왔었죠? 갑자기 พระคำอยู่ตรงไหนนะครับ 찾아보겠습니다. จะลองหานะครับ 몇 장이에요? 제가 지금 갑자기 찾으려니까 생각이 안 나요. ยินดีพอจะหานึกไม่ออกนะครับ บทที่เท่าไหร่นะครับ โอบทที่สี่แล้ว 말라코 모티시. 자, 37절에 보면 ถ้าดูในข้อที่37นะครับ และพายุใหญ่ได้บังเกิดขึ้นและคลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนเรือจวนจะเต็มอยู่แล้ว 자, 이 말은 무슨 말이냐면 นี่คือหมายความว่า 제자들이 자기 힘으로 자기 능력으로 노를 저어 갈 때 เมื่อตอนที่พวกสาวกเนี่ยใช้กำลังของตัวเองกำลังพายเรือด้วยกำลังตัวเอง 예수님 없어도 อ๋อถึงจะไม่มีพระเยซู 우리가 어부였으니까 เราก็เคยเป็นชาวประมง 노 저어서 건너갈 수 있어. เราก็พายเรือข้ามไปได้ 그렇게 노를 저어서 가는 거 และที่พายเรือไปอย่างนี้ 그게 진짜 어리석고 악한 줄 알았겠습니까? จะรู้ไหมเขาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายและโง่เขลา 예수님 없어도 ถึงจะไม่มีพระเยซู 난 돈 있잖아. ฉันก็มีเงิน 난 직장 있잖아. ฉันมีที่ทำงาน 내가 하고 싶은 대로 살면 됐지. ก็ใช้ชีวิตตามใจของฉันก็จบ 뭐 말씀 들을 필요가 뭐가 있나? จะฟังพระคำไปทำไม 예수님을 깨울 필요가 뭐가 จะ 있나? ไปปลุกพระเยซูทำไม 말씀을 사람들이 제대로 안 들어요. ผู้คนไม่ค่อยฟังพระคำครับ 말씀을 들어도 마음에 남는 게 없어요. ถึงจะฟังพระคำไปไม่ค่อยเหลืออยู่ในใจค 왜요? รับเพราะอะไรครับ 내 마음대로 사는 거 การใช้ชีวิตตามใจตัวเอง 뭐가 잘못됐냐? มันผิดตรงไหน 자기 하고 싶은 대로 사는 거
ที่ใช้ชีวิตตามใจตัว 자기 เอง 능력 믿고 사는 거 เชื่อในฤทธิ์อำนาจของตัวเอง 잘못됐다는 마음이 하나도 없어요. จะไม่มีใจว่ามันผิดเลยครับ 제자들도 그러는 거라. พวกสาวกเองก็เหมือนกัน 예수님과 ครับ 함께 지금 배에 있지만 ถึงจะอยู่กับพระเยซูบนเรือ 예수님 필요 없는 거예요. แต่ไม่ต้องการพระเยซูครับ 왜요? เพราะอะไรครับ 자기들은 어부였으니까. เพราะพวกเขาเคยเป็นชาวประมง 자기들 노 젓는 거 잘하는 거예요. เรื่องการพายเรือเขาเก่งครับ 자, 그래서 36절에 뭐라고 그랬어요? เพราะฉะนั้นในข้อที่ 36 ก็เลยบอกว่าอะไรครับ 예수를 모시고 갔어요. ได้เชิญพระเยซูไปครับ 예수님을 그냥 배에 싣고 그냥 여기서 주무십시오. ก็แค่ให้พระเยซูขึ้นบนเรือแล้วพักผ่อนนอนหลับที่นี่นะครับ 예수님 없어도 ถึงจะไม่มีพระเยซู 우리는 잘 이 바다를 건너갈 수 있습니다. เราก็สามารถที่จะข้ามแม่น้ำนี้ได้และข้ามทะเลนี้ได้ 그리고 자기 힘으로 막 노를 저으러 가는데 แล้วกำลังใช้กำลังของตัวเองพายเรือข้ามไป 큰 풍랑이 일어나가지고 เกิดพายุใหญ่ 뭐가 들어왔어요? และอะไรเข้ามาครับ 물이 배에 가득 차게 되는 거예요. น้ำเนี่ยจะเต็มเรืออยู่แล้วครับ 그러면서 이 배가 막 침몰이 되기 직전에 แล้วก่อนที่เรือจะจม 그때 เมื่อตอนนั้น 예수님을 깨웠어요. ปลุกพระเยซูครับ 자, 지금 제가 무슨 얘기를 하려고 여기 이 말씀을 찾은 거예요. ผมหาพระคำตรงนี้เพื่อจะพูดเรื่องอะไรครับ 제자들이 언제 예수님을 깨웁니까? พวกสาวกไปปลุกพระเยซูเมื่อไหร่ครับ 이러다가는 죽겠구나. ถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆตายแน่ 그때 예수님을 깨우지. เมื่อตอนนั้นที่จะไปปลุกพระเยซูครับ 지금 예수님 없어도 살 것 같으면 ถึงจะมีพระเยซูคิดว่าอยู่ได้รอด 예수님 안 깨워요. งั้นคงจะไม่ปลุกพระเยซู 말씀도 잘 안 믿어요. และไม่ค่อยเชื่อพระคำด้วยค 말씀 รับ 들어도 ถึงจะฟังพระค 이 한 귀로 들었다가 한 귀로 흘러요. ำฟังข้างหนึ่งแล้วไหลไปอีกข้างหนึ่งออกไป 여러분이 이번 말씀을 많이 들었는데 ครั้งนี้ทุกท่านได้ฟังพระคำไปเยอะครับ 이 간증이 잘 안 나오죠. คำพยายามไม่ค่อยออกมาใช่ไหมครับ 왜요? เพราะอะไรครับ 여러분 능력 믿고 살고 เพราะใช้ชีวิตเชื่อในความสามารถของตัวทุกท่านเอง 내 하고 싶은 대로 사는 것이 뭐가 잘못됐나 แล้วการที่ใช้ชีวิตทำตามใจตัวเองมันผิดตรงไหน 그런 생각이 강하기 때문에 เพราะความคิดนี้รุนแรงกว่าครับ 예수님을 깨울 생각 없어요. ก็เลยไม่คิดที่จะปลุกพระเยซูครับ 예수님에게 기도할 필요도 없는 거죠. แล้วไม่จำเป็นต้องอธิษฐานกับพระเยซูด้วยครับ 근데 여기서 뭐라고 했냐면 แต่ว่าในนี้ได้พูดว่าอะไรครับ 선생님이여 우리가 죽게 된 것을 돌아보지 아니하시나이까 그랬습니다. ได้บอกว่าอาจารย์เจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะจมอยู่แล้วท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือ 죽게 된 것 왜 안 돌아봐줍니까? ที่กำลังจะตายทำไมถึงไม่ดูเลย 그때 막 간절해지는 거예요. เมื่อตอนนั้นก็จะมีใจวิงวอนเกิดขึ้นครับ 그런 사람은 말씀이 마음에 들어옵니다. คนนั้นจะมีพระคำเข้ามาในใจ 근데 ครับ 대부분의 사람들이 แต่คนส่วนใหญ่ 자기가 지금 하는 행동, การกระทำที่ตัวเองกำลัง 자기가 ท 하는 말, ำหรือคำพูดที่ตัวเองพูด 그게 무슨 큰 죄냐? มันเป็นความบาปผิด 뭐 ด้วยเหรอ 그것이 나를 왜 뭘 죽이겠냐? แล้วสิ่งนี้จะมาฆ่าฉันจริงเหรอ 이런 생각을 하기 때문에 จะคิดอย่างนี้ครับ 말씀을 안 듣고 ก็เลยไม่ฟังพระคำ 예수님을 안 깨웁니다. และไม่ปลุกพระเยซู 근데 오늘 지금 잠언에서 지금 무슨 말을 합니까? แต่ว่าในวันนี้ในสุภาษิตได้บอกว่าอะไรครับ 자, 다시 넘어가겠습니다. เราจะกลับไปดูนะครับ 잠언 18장 21절에서 ในสุภาษิตบทที่ 18 ข้อที่ 21 นะครับ 죽고 사는 것이 누구의 권세에 자기 혀의 권세에 있다고 그랬어요. ที่จะตายหรือรอดเนี่ยคือมันอยู่ในไหนครับอยู่ที่ลิ้นครับ 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอะไรครับ 네가 네 하고 싶은 대로 하는 거 ที่เธอทำตามใจของเธอ 그게 뭐가 잘못됐냐? มันผิดตรงไหน 이렇게 말하는 사람 คนที่พูดอย่างนี้ 그것이 자기를 죽이는데 สิ่งนั้นฆ่าตัวเองครับ 그걸 못 깨닫는 사람은 แต่คนที่ไม่รู้ตัว 예수님 앞에 무릎을 꿇지 않습니다. ก็ไม่คุกเข่าต่อหน้าพระเยซูค 그 รับ 사람은 말씀을 안 듣습니다. คนนั้นจะไม่ฟังพระคำครับ 근데 어떤 사람은 그 말씀을 듣습니까? แต่คนแบบไหนครับที่จะฟังพระคำครับ 이 말이 나를 죽이는구나. คำนี้มันฆ่าฉันนี่เอง 그때
그때 เมื่อตอนนั้น 무릎을 꿇고 จะคุกเข่า 예수님을 깨우고 และปลุกพระเยซู 예수님의 말씀을 듣습니다. และจะฟังพระคำของพระเยซู 그 사람은 예수님의 말씀이 내 마음에 들어오는 거예요. และคนนั้นจะมีพระคำของพระเยซูเข้ามาในใจ 그러나 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนใหญ่ 그렇게 하나님의 말씀을 간절한 마음으로 받지 않고 ไม่ค่อยรับพระคำของของพระเจ้าด้วยใจวิงวอนแบบนี้ครับ 예수님을 안 깨웁니다. และไม่ปลุกพระเยซูครับ 근데 지금 자기는 입에 이제 이거 단 건데 왜 이것을 뱉어야 돼? แต่คนก็จะบอกว่าอันนี้ในปากมันหวานทำไมต้องถุยทิ้งด้วยล่ะ 혀 밑에다가 숨겨놓고 ก็ซ่อนไว้ใต้ลิ้น 뱉으려고 생각 안 하는 거야. และไม่คิดที่จะคายออก 야, 내가 진짜 악한 말을 했구나. ฉันได้พูดในคำที่ชั่วร้ายจริง 이런 말을 하지 않아요. ๆไม่พูดคำนี้ครับ 아, 내가 악하게 진짜 살았구나. ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างชั่วร้ายจริง 그렇게 말 안 해요. ๆ ไม่พูดครับ 그리고 이게 뭐 잘못된 거 없는데. มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ 그리고 자기가 한 말을 และคำที่ตัวเองพูด 옳다고 생각하고 คิดว่าถูก 그걸 계속 먹고 사는 거라. แล้วกินมันเรื่อยๆครับ 그러면 그것이 뱃속으로 들어가 가지고 แล้วสิ่งนั้นจะเข้าไปในท้อง 독이 돼서 และเป็นพิษ 자기를 죽입니다. แล้วฆ่าตัวเองครับ 근데 그걸 못 깨달아요. แต่ไม่เข้าใจในสิ่งนี้ 자, 오늘 제가 지금 얘기하는 게 뭡니까? สิ่งที่ผมกำลังพูดในวันนี้คืออะไรครั 자, บ 오늘 다시 민수기 13장으로 넘어가겠습니다. เราจะดูกลับไปดูในพระคำกันดารวิถีบทที่ 13 ใหม่นะครับ 민수기 13장 กันดารวิถีบทที่ 13 นะครับ 자, 32절 ข้อที่ 탐지한 자기 이스라엘 자손 앞에서 그 탐지한 땅을 악평하여 가로되 그랬습니다. 32 ได้บอกว่าเขาได้กล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่เขาได้ไปสอดแนมมาเล่าให้คนอิสราเอลฟังว่า 이게 무슨 말입니까? หมายความว่าอะไรครับ 자기가 본 것이 สิ่งที่ตัวเองเห็น 틀린 줄을 전혀 몰랐다는 거예요. ไม่รู้เลยว่าผิดครับ 그러니까 원망하죠. ก็เลยบ่นครับ 왜 많은 사람들이 원망 불평을 합니까? ทำไมคนมากมายถึงบ่นและไม่พอใจครับ 자기가 하는 말 คำพูดที่ตัวเองพูด 이게 얼마나 악한지를 모르니까 ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันผิดมากขนาดไหน 계속 하는 거예요. ก็เลยพูดเรื่อยๆครับ 먹고 싶은 대로 먹는 사람 คนที่กินตามที่อยากจะกิน 반드시 죽는다. ตายแน่ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 오래오래 못 살 거다. จะใช้ชีวิตได้ไม่นาน 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 그러니 자기 하고 싶은 대로 하는 거예요. ก็เลยทำตามใจ 자, 10명의 정탐꾼의 문제가 뭡니까? ปัญหาของคนสอดแนม10 คนคืออะไรครับ 자기가 본 거. ที่ตัวเองเห็น 이게 진짜 자기를 죽인다. สิ่งนี้ฆ่าตัวเองจริง 믿었어요, 안 ๆ 믿었어요? เชื่อไหมครับ 네? 믿었어요, 안 믿었어요? เชื่อไหมครับ 안 믿었어요. ไม่เชื่อครับ 내가 보는 거 ที่ฉันเห็น 틀렸다는 마음이 없습니다. ไม่มีใจว่าผิดครับ 내가 이렇게 사는 거 ที่ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ 이것이 나를 죽인다는 마음도 없어요. ไม่มีใจว่าสิ่งนี้จะฆ่าตัวฉัน 그러니까 내 마음대로 사는 거예요. เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ชีวิตตามใจตัวเองครับ 자, 분명히 말합니다. จะพูดอย่างชัดเจนเลยนะครับ 자, 여러분 욥기 20장에서 ในพระคำโยบบทที่ 12절에서 20 ในข้อที่ 악한 것을 달게 여기잖아요. 12 คือคิดว่าของความชั่วเป็นของหวาน 혀 밑에다 넣어놓고 และซ่อนไว้ใต้หลิง 버리지도 못해요. และไม่ยอมทิ้ง 왜 안 버리겠어요? ทำไมถึงไม่ยอมทิ้งล่ะ 아, ค 이거 รับ 달다고만 생각하지. เพราะเชื่อว่ามันหวานครับ 이것이 뱃속으로 들어가가지고 สิ่งนี้จะเข้าไปในท้อง 독이 된다는 거 안 믿어요. แล้วจะเป็นพิษไม่เชื่อแบบนั้นครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 내가 하는 이 말이 คำพูดที่ฉันพูดนี้ 나를 독이 되게 하는구나. มันกำลังได้เป็นพิษในฉันเอง 이것이 나를 죽이는구나. และสิ่งนี้จะฆ่าตัวฉัน 이걸 안 믿기 때문에 เพราะไม่เชื่อครับ 이 말을 버리지 않습니다. ก็เลยไม่ยอมทิ้งคำนี้ครับ 대부분의 사람들을 คนส่วนใหญ่ 자 여기서 32절에서요. ในนี้ในข้อที่ 32 นะครับ 땅은 그 거미를 삼키는 땅이요. ได้บอกว่าแผ่นดินได้ไปเป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้น 자 그게 잠언 18절 21절하고 똑같은 말이에요.
เป็นคำเดียวกับในพระคำในสุภาษิตครับ 다시 가겠습니다. จะลองกลับไปดูนะครับ 잠언 18장 21절. สุภาษิตบทที่18ข้อที่21นะครับ 죽고 사는 것 혀의 권세에 달렸느니라. ได้บอกว่าความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของ 혀를 ลิ้น 쓰기 좋아하는 자는 그 열매를 먹는다. และบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน 그 열매를 먹는다는 무슨 말입니까? กินผลของมันคือหมายความว่าอะไรครับ 내 마음대로 사는 거 ที่ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง 뭐가 잘못됐습니까? มันผิดตรงไหน 그것이 자기를 죽인다는 สิ่ง 얘기예요. นั้นจะฆ่าตัวเองครับ 10명의 정탐꾼이 คนสอบแนน10 คน 악평을 했어요. ได้กล่าวร้ายครับ 그것이 자기를 죽인 겁니다. สิ่งนั้นได้ฆ่าตัวพวกเขาครับ 근데 이걸 못 깨닫기 때문에 แต่เพราะไม่เข้าใจในสิ่งนี้ 말을 계속 하는 거예요. ก็เลยพูดเรื่อยๆครับ 자기들만 죽이는 게 아니고 ไม่ใช่ฆ่าเพียงแค่ตัวเอง 가족들 다 죽이고 แต่ฆ่าครอบครัวหมดเลย 백성들 ครับ 다 죽이는데 และฆ่าประชาชน 그게 악인 줄을 모르기 때문에 แต่เพราะไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือความอธรรม 그 말을 안 버리는 겁니다. ก็เลยไม่ยอมทิ้งคำนั้นครับ 제가 이 말씀을 다시 생각해 보면서 ผมได้นึกถึงพระคำนี้อีกครั้งหนึ่งครับ 민수기 13장 이 말씀을 32절을 다시 생각해 보면서 คิดถึงพระคำกันดารวิถีบทที่13ข้อที่20เรื่อยๆครับ 야, 저 악평한 정탐꾼들 10명 บทที่18ข้อที่21อ๋อพวกคนสอดแนมเหล่านี้ที่กล่าวร้าย 자기가 한 말 คำพูดที่ตัวเองพูด 자기에게 와가지고 กลับมาสู่ตัวเองครับ 자기를 죽이고 있는데 และกำลังฆ่าตัวเองอยู่ 이걸 못 깨달으니까 แต่เพราะไม่เข้าใจในเรื่องนี้ 계속 원망을 하고 불평하는 말을 계속 하는 거예요. ก็เลยพูดในคำบ่นและความไม่พอใจเรื่อยๆครับ 여러분 부모를 원망해봐요. ทุกท่านลองบ่นว่าพ่อแม่ของเราดูสิครับ 주위 사람을 미워해봐요. เกลียดคนรอบข้างดูสิครับ 그것이 그 사람에게 가는 게 아니고 สิ่งนั้นไม่ได้ไปหาคนนั้นนะครับ 자기에게로 온다는 겁니다. แต่มาหาตัวเองครับ 그래서 목사님이 이번에 김영사 목사님이 ครั้งนี้อาจารย์คิมยองซัม 낱말은 새가 듣고 반말은 쥐가 듣는다. บอกว่าคือคำที่กล่าวตอนเช้านกได้ยินคำที่กล่าวตอนเย็นหนูได้ยิน 이 말은 무슨 말이냐? มันหมายความว่าอะไร 내가 하는 말, คำที่เราพูด 내가 원수를 미워하는 거 ที่เราเกลียดศัตรูของเรา 원수가 안 듣는다. ศัตรูไม่ได้ยินหรอก 내가 듣는 거 แต่เราได้ยิน 그것이 나를 죽이는 거야. และสิ่งนั้นจะฆ่าตัวเรา 이거 계속 번복했잖아요. ย้ำสิ่งนี้เรื่อยๆครับ 우리가 진짜 이런 말씀을 듣고 เมื่อตอนที่เราได้ฟังพระคำเหล่านี้ 내가 하는 말 คำที่ฉันพูด 원망하고 พวกคำบ่น 내가 다른 사람 판단하고 แล้วที่เราตัดสินคนอื่น 그게 얼마나 무서운 줄을 모르니까 เพราะเราไม่รู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน 원망하는 마음이 안 끝나는 거예요. จิตใจที่บ่นมันก็ไม่จบครับ 판단하는 마음이 안 끝나는 거예요. จิตใจที่ตัดสินมันไม่จบครับ 미워하는 마음이 안 끝나는 จิต 거예요. ใจที่เกลียดมันก็เลยไม่จบ 근데 ครับ 언제 끝나겠습니까? แต่มันจะจบเมื่อไหร่ครับ 이것이 나를 죽이는구나. สิ่งนี้มันฆ่าตัวฉันนี่เอง 자, 제 제자들은 뭘 깨달았어요? พวกสาวกได้รู้เรื่องอะไรครับ 야, 우리가 노를 저러 가는 거 อ๋อที่เราพายเรือไป 이거 뭐 내가 나를 죽이겠나? สิ่งนี้มันจะฆ่าเราจริงเหรอ 이것이 광풍을 일으키겠나? สิ่งนี้จะให้มันเกิดพายุเหรอ 이것이 물이 배에 가득 차게 하겠나? สิ่งนี้จะทำให้น้ำมันเต็มเรือเหรอ 근데 결과는 แต่ผลของมัน 물이 가득 들어와 가지고 น้ำเข้ามาในเรือเต็ม 배가 침몰하게 되어 있는 거예요. แล้วเรือจะจมครับ 그것이 자기를 죽이는 걸 깨달았을 때 เมื่อได้เข้าใจว่าสิ่งนี้มันฆ่าตัวเอง 예수님을 깨운 것처럼 เหมือนกับที่ไปปลุกพระเยซูครับ 야, 내가 이렇게 살다가는 ถ้าใช้ชีวิตแบบนี้ 내가 죽겠구나. ฉันต้องตายแน่ 김명사 목사님이 왜 이렇게 채식을 하게 됐습니까? ทำไมอาจารย์คิมยองซัมถึงได้กินผักแบบนี้ล่ะครับ 왜 사과도 그냥 200g만 먹게 됩니까? ทำไมกินแอปเปิลก็แค่200 กรัมล่ะครับ 자기 옆에 있는 사람들이 병들어 죽는 걸 봤어요. ได้เห็นคนรอบข้างของเขาเป็นโรคและตายครับ 자기도 막 먹고 싶은 대로 먹다가 เขาเองก็กินตามที่อยากจะกิน 이제 죽는 것을 믿게 된 거죠. แล้วได้เชื่อว่าต้องตายครับ 그러니까 마음에서
하나님에게 기도하고 ในใจก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้า 하나님이 준 지혜 말씀이 마음에 가득하니까 แล้วมีสติปัญญาและมีพระคำที่พระเจ้าให้เต็มในใจ 말씀이 준 걸 얘기하는 거예요. ก็เลยพูดตามที่พระคำได้ให้ครับ 자, 그래서 막 목사님이 이런 말씀을 했습니다. แล้วอาจารย์ได้พูดแบบนี้ด้วยครับ 마태복음 18장 18절에서 ในมัทธิวบทที่18ข้อที่18 읽겠습니다. เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าสิ่งสารพัดซึ่งท่านจะกล่าวห้ามในโลกก็ถูกกล่าวห้ามในสวรรค์และสิ่งซึ่งท่านจะกล่าวอนุญาตในโลกก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์เหมือนกัน 내가 내 생각에 매여 가지고 เราถูกผูกมัดอยู่กับความคิดของเรา 육신의 말을 하면 และพูดในสิ่งที่เป็นเนื้อหนัง 그것이 자기를 매여요. สิ่งนั้นจะมัดตัวเราครับ 그럼 하늘에서도 매이고 งั้นก็จะถูกมัดบนสวรรค์ด้วย 하나님이 말씀이 마음에 들어올 수 없어요. และพระคำของพระเจ้าไม่สามารถเข้ามาในใจครับ 근데 이걸 풀면 แล้วถ้าแก้มัดนี้ 내가 이게 악한 거였구나. อ๋ออันนี้มันชั่วร้ายนี่เอง 그러고 하나님께 지혜를 구하면 แล้วขอสติปัญญาจากพระเจ้า 하나님이 나에게 지혜를 주는 거예요. งั้นพระเจ้าก็จะให้สติปัญญา 그러면 กับเรา 하나님 ครับ 말씀이 들어오면 แล้วเมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามาในใจ 그 말씀을 얘기하는 거예요. ก็จะพูดพระคำนั้นครับ 자, 그래서 김영삼 목사님은 เพราะฉะนั้นอาจารย์คิมยองซัม 말씀이 들어오기 전에는 ก่อนที่พระคำจะเข้ามา 맨날 판단하고 ตัดสินอยู่ตลอด 원망하고 แล้วก็บ่น 그렇게 살다가 ใช้ชีวิตแบบนี้ 야, 이것이 나를 죽이겠구나. อ๋อสิ่งนี้จะฆ่าฉันนี่เอง 그러면서 마음을 바꾼 거죠. แล้วก็ได้เปลี่ยนใจเปลี่ยนค 누가 준 말만 했습니까? ำพูดแต่คำที่ใครให้ครับ 하나님이 주신 말씀. พระคำที่พระเจ้าให้ 또 종이 준 말씀. และพระคำที่ผู้รับใช้ให้ 토고는 최고다. 최고의 나라다. อ๋อโตโกเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก 이 말씀을 계속 얘기하는 거예요. พูดพระคำนี้เรื่อยๆครับ 그러니까 진짜 최고의 부자가 되는 거예요. ก็เลยกลายเป็นร่ำรวยจริงๆครับ 나는 부자다 말하면 เมื่อพูดว่าฉันร่ำรวย 부가 하늘에서 내려와요. ก็จะมีความมั่งมีเนี่ยลงมาจากฟ้าครับ 반대로 แต่ตรงกันข้าม 난 가난해. ฉันยากจน 그럼 뭐가 내려와요? งั้นจะอะไรจะลงมาครับ 가난이 내려와요. ความยากจนจะลงมาครับ 네 말한 대로 돼요. เป็นไปตามที่พูดครับ 나는 아무것도 못해. ฉันทำอะไรไม่ได้ 그럼 아무것도 못해요. มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ 뭐 물어보면 เมื่อถามอะไร 나 몰라요. อ๋อฉันไม่รู้ 맨날 그렇게 대답하는 거라. ก็จะตอบอย่างนี้เรื่อยๆตลอด 그러면 ครับ 그렇게 돼요. มันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ 내가 이러다가 죽겠구나. ฉันเป็นอย่างนี้ตายแน่ 그리고 하나님께 지혜를 구하면 แล้วเมื่อขอสติปัญญาจากพระเจ้า 하나님이 지혜를 주고 พระเจ้าจะให้สติปัญญา 하나님의 말을 한다는 겁니다. แล้วจะพูดพระคำครับ 자, 악한 사람이 뭐라고요? คนชั่วคือคนแบบไหนนะครับ 내가 본 것을 말해요. พูดในสิ่งที่ฉันเห็น 내가 본 것을 얘기하니까 พอพูดในสิ่งที่เราเห็น 그 말이 내 마음에 들어와 가지고 และคำนั้นก็เข้ามาในใจเรา 그것이 원망을 만들어 가지고 สิ่งนั้นได้คอยสร้างคำบ่น 원망만 나오는 거라. ก็เลยมีแต่คำบ่นออกมาครับ 내가 본 것을 믿고 사는 사람들은 พวกคนที่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองมองเห็น 불평만 해요. จะมีแต่คำบ่นครับ 판단만 해요. และตัดสิน 그 말이 내 마음에 들어와 가지고 และคำนั้นจะเข้ามาในใจ 원망을 만들어냅니다. และจะสร้างคำบ่นครับ 그래서 그 말만을 하기 때문에 แล้วจะพูดแต่คำนี้ครับ 그 사람은 죽는 거예요. คนนั้นก็จะตายครับ 반대로 ตรงกันข้าม 하나님이 주신 말 คำที่พระเจ้าได้ให้ 그걸 말하면 เมื่อพูด 말씀이 내 마음에 들어와 가지고 พระคำก็จะเข้ามาในใจเรา 행복을 만들어줘요. และจะสร้างความสุขครับ 그걸 말하면 และถ้าพูดสิ่งนั้น 행복하게 살아요. ก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ 자, 10명의 정탐꾼들은 อย่างคนสอดแนม10 คน 자기가 본 것을 말하고 พูดในสิ่งที่ตัวเองเห็น 원망하고 불평하니까 แล้วมีคำบ่นมีความไม่พอใจ 원망이 들어와 가지고 มีคำบ่นเข้ามา 그것이 나가 가지고 สิ่งนั้นก็ออกมาจากเรา 많은 사람을 죽였는 และได้ 거예요. ฆ่าคนมากมาย 그
근데 하나님이 보여준 것을 말하는 사람 แต่คนที่พูดตามที่พระเจ้าให้เห็น 자기도 살고 ตัวเองก็รอดด้วย 모든 사람을 사는 거라 แล้วคนทุกๆคนก็รอดครับ 그러면 여러분은 지금까지 무슨 말을 하고 살았습니까? งั้นที่ผ่านมาทุกท่านพูดอะไรมาตลอดครับ 여러분이 본 거 ที่ทุกท่านเห็น 여러분 하고 싶은 대로 ตามที่ทุกท่านอยากจะทำ 그것만 말하고 살으니까 พอพูดแต่สิ่งนี้ 원망이 마음에 가득하고 ก็เลยมีคำบ่นเต็มอยู่ในใจ 그것이 여러분을 죽입니다. และสิ่งนั้นได้ฆ่าตัวทุกท่านครับ 제가 이렇게 김영삼 목사님 같이 먹고 자고 하다가 보니까 เมื่อผมได้กินนอนอยู่กับอาจารย์คิมยองซัมไปเรื่อย 마음속에요 ๆในจิตใจ 말씀이 가득한 거예요. มีพระคำเต็มอยู่ในใจครับ 그 말씀만 이렇게 나오는 거예요. แล้วมีแต่พระคำออกมาครับ 근데 어떤 사람은 얘기해 보면 แต่เมื่อคุยกับคนบางคน 말씀은 하나도 안 나오고 ไม่มีพระคำออกมาเลยครับ 자기 생각만 나오는 거라. มีแต่ความคิดตัวเองออกมาครับ 그런 사람들은 항상 매여서 사는 거라. คนแบบนั้นก็จะถูกผูกมัดและจมอยู่ตลอดครับ 자기 혀가 자기를 얽어매고 ลิ้นของตัวเองจะเป็นบ่วงแล้วจับเรา 그것이 사단에 잡힌 종이 사단의 종이 되게 하는 거예요. และสิ่งนั้นจะทำให้เราถูกมารจับและเป็นทาสของมาร 아, 내가 이렇게 내 생각을 믿고 อ๋อฉันได้เชื่อความ 내 คิดตัวเองแบบ 판단을 นี้ 믿고 살았을 때 แล้วที่เชื่อการตัดสินใจของตัวเองแบบนี้ 내가 사단의 종이었구나. ฉันก็เป็นทาสของมารนี่เอง 이렇게 살다가 죽겠구나. ใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆฉันต้องตาย 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าโปรดทรงเมตตาฉันด้วย 이런 마음으로 주님을 깨우면 เมื่อปลุกพระองค์ด้วยใจแบบนี้ 주님이 나에게 지혜를 주십니다. พระองค์จะให้สติปัญญากับเราครับ 하나님의 마음을 우리 마음속에 만들어 줍니다. แล้วพระเจ้าจะสร้างจิตใจของพระเจ้าในใจของเรา 그러면 ค 그 รับ 말을 하면 และเมื่อพูดคำนี้ 모든 주위 사람들이 คนรอบข้างทุกคน 살아납니다. จะฟื้นขึ้นครับ 그러나 여러분들은 지금 무슨 말을 하고 세상을 살고 있습니까? แต่ทุกท่านกำลังพูดอะไรและใช้ชีวิต 어떻게 지금 말을 하고 살고 있습니까? กำลังพูดยังไงและใช้ชีวิตอยู่ล่ะครับ 저도 이번에 이렇게 말씀을 들으면서 ครั้งนี้เองผมฟังพระค 많은 생각을 하게 되고 ำได้คิดอะไรมากมายครับ 계속 제가 말씀을 또 듣고 또 메모하고 ฟังพระคำอีกเรื่อยๆ และจดอีกเรื่อย 제가 이틀 동안요 ๆ ในเป็นเวลา2 วัน 김영삼 목사님이 말씀 전하는 걸 노트에 다 적었어요. จดในสิ่งที่อาจารย์คิมยองซัมพูดเนี่ยในโน้ตทุกอย่างเลยครับ 20장을 넘게 적었어요. มากกว่า 20 หน้าครับ 내가 이렇게 안 하면 ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ 내가 타락할 수밖에 없고 ผมก็จะได้แต่เสื่อมทราม 죽겠구나. แล้วต้องตายแน่ 두려운 마음이 들어요. เกิดจิตใจที่กลัวครับ 여기서 진짜 마음을 바꾸고 แต่กลับใจจากตรงนี้ 주위 사람들에게 배워야 되겠다. แล้วต้องเรียนรู้จากคนรอบข้าง 사람들이 거만하게 되고 마음이 높으면 แต่เมื่อจิตใจของคนเย่อหยิ่งจองหองและสูง 배우려고 하지 않습니다. ก็จะไม่คิดที่จะเรียนรู้ครับ 그러면 자기 생각밖에 안 나와요. ถ้าอย่างนั้นก็จะมีแต่ความคิดของตัวเองออกมาครับ 그러면 그것이 자기만 죽이는 게 아니고 แล้วสิ่งนั้นไม่ใช่ฆ่าเพียงแค่ตัวเอง 주위의 모든 사람을 죽이게 됩니다. แต่ฆ่าคนรอบข้างทุกคนครับ 그런 거 여러분이 깊이 생각해 주시기를 바랍니다. ขอทุกท่านได้คิดลึกๆถึงสิ่งนี้ด้วยครับ 오늘 여기까지 말씀 전하겠습니다. วันนี้พระคำก็เท่านี้นะครับ 기도 한번 드리겠습니다. จะอธิษฐานนะครับ 하나님 참 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้ามากครับ 우리는 우리가 하는 말이 얼마나 악하고 어리석은지를 잘 몰랐습니다. เราไม่รู้ว่าคำที่เราพูดนั้นชั่วร้ายและโง่เขลามากขนาดไหนครับ 자기 말이 자기를 죽입니다. และคำของตัวเองจะฆ่าตัวเราเอง 그러나 많은 사람들이 그거를 깨달을 만한 지혜가 없기 때문에 แต่เพราะคนมากมายไม่มีสติปัญญาที่จะเข้าใจในเรื่องนี้ 여전히 자기 생각만 말하지 ก็เลยพูดแต่ความคิดของตัวเองอยู่ 마음에 เรื่อย 하나님의 말씀이 없습니다. ๆและไม่มีพระคำของพระเจ้าอยู่ในใจครับ 하나님의 말씀이 있으면 ถ้ามีพระคำของพระเจ้า 말씀이 그 마음을 이끌어가기 때문에 และพระคำนั้นจะจูงนำเราไป 어둠에 거할 수가 없습니다. จะไม่สามารถอยู่ในความมืดได้ค 그러나 รับ 대부분의 사람들이 하나님 말씀 안 믿고 แต่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมเชื่อพระคำของพระเจ้า 자기 생각만 믿기 때문에 และเชื่อแต่ความคิดของตัวเอง 여전히 사단의 종으로 살고 있습니다. แล้วก็ยังใช้ชีวิตเป็นทาสของมารอยู่เรื่อยๆครับ 하나님 우리가 거기서 벗어나서 ก็ขอให้เราได้หลุดพ้นจากตรงนี้ครับพระเจ้า 하나님의 종으로 살 수 있도록 축복해 주시기를 และ 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรให้เราได้ใช้ชีวิตเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยเถิดครับ 하나님이 우리에게 그런 믿음을 만들어 주지 않는다면 ถ้าพระเจ้าไม่ทรงโปรดสร้างความเชื่อนี้ให้กับเรา 사단에게 속아서 영원히 버림을 당할 수밖에 없습니다. เราก็จะได้แต่ถูกมารหลอกไปชั่วนิรันดร์และถูกทิ้ง
오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบ 감사합니다. คุณที่ได้พระคำกับพวกเราในวันนี้แบบนี้ครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในนามพระเย